สนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับวันศุกร์แล้ววันศุกร์ที่10 เมษายนนะฮะคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวสงกรานต์กันแล้วนะครับเอาแน่นอนปัจจัยสำคัญของการออกไปเที่ยวก็คือการเดินทางก็ต้องพึ่งพาน้ำมันจะลดราคาลงมาอีกหรือเปล่านะฮะทั้งที่ตลาดโลกตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยมันมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับถ้ามาดูที่ตลาดสิงคโปร์น้ำมันสำเร็จรูปนะครับจาก200ประมาณสัก280-290 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยมันตกลงมาอยู่ประมาณสัก100 กว่านะครับคุณผู้ชมครับแต่ราคาในประเทศไทยหน้าปั๊มของเรายังอยู่ที่ประมาณสัก40ปลายนะฮะสำหรับน้ำมันดีเซลต่อลิตรนะฮะคุณผู้ชมครับมีแนวโน้มหรือเปล่าที่มันจะลดลงมาอีกนะครับคาดว่าทางรัฐบาลกำลังดูอยู่นะฮะและบอกว่าก่อนที่จะกลับไปเที่ยวสงกรานต์น่าจะมีข่าวดีออกมาจริงหรือไม่ต้องรอติดตามแต่ที่สำคัญวันนี้ที่สภาเดือดครับใช้คำนี้เดือดจริงๆมีการออกมาแฉคุณรังสิมันต์โรมนะฮะหน่วยกล้าตายแฉและพูดชื่อออกมาด้วยว่าไอ้โม่งกักตุนน้ำมันคือใครโอ้โหมาแรงเหลือเกินนะฮะแล้วมีการเชื่อมโยงไปถึงคนในรัฐบาลด้วยเอาล่ะสิครับจะเป็นอีกคดีหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆวันนี้มาวิเคราะห์ทุกมิติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยังมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเหลือเกินจริงๆอยากจะพูดมาหลายวันแล้วนะครับอยากจะขยายความเพิ่มเติมก็คือที่เกาะพะงันครับเกาะพะงันที่หลายคนก็สะท้อนออกมาบอกว่าตกลงมันเป็นเกาะของประเทศไทยหรือว่าตอนนี้กลายเป็นเทลอาวีฟ2ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะท่านแรกครับสุภาพสตรีนะครับนักวิเคราะห์ข่าวนะครับคุณโบณัฐฐา มหาธนาครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีครับเขาบอกเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะเขาอินฟลูเอนเซอร์เป็นจริงๆเรื่องของการแน่นอนเวลาเขาพูดอะไรเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยคนก็ตามนะมันสามารถที่จะโน้มน้าวให้คนคิด เพราะว่า ไปในทิศทาง แม้แต่แฟชั่นค่ะลองดูเสื้อนี่อยากซื้อตามเลยผู้นำทางแฟชั่นด้วยนะครับ อย่างนี้ทั้งสองท่านนะฮะเรื่องการเมืองกันก่อนเลยเอาประเด็นที่เกิดขึ้นในสภาคุณผู้ชมครับการอภิปรายใช้คำนี้มันไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะแต่มันเหมือนคล้ายๆนะคุณผู้ชมครับคือวันนี้เป็นวันที่2ของการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมแรงสะบัดเลยคุณรังสิมันต์โรมครับบรรยากาศการประชุมกันนะฮะร่วมกันของสภาวันนี้เพื่อพิจารณาคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีวันที่2คุณรังสิมันต์โรมทิ้งทวนด้วยการแฉขบวนการทุนเทาคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะเขาบอกว่าทุนเทาเนี่ยไปพัวพันคนในรัฐบาลและชี้เป้าไว้เลยนะครับว่าคลังน้ำมันเถื่อนที่ถูกจับกุมในจังหวัดอ่างทองเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจำได้ไหม330,000 ลิตรนะครับจำได้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าไอ้ครั้งเนี้ยจริงๆมันของใครรู้เปล่ามันคนในเครือข่ายของเสียตือผมไม่ได้พูดแต่คุณรังสิมันต์เป็นคนพูดนะครับเขาบอกว่านี่ไงมันมีความเชื่อมโยงแต่ทำไมรัฐบาลกลับนิ่งเฉยไม่ขยายผลแล้วยังมีการแฉเส้นทางการเงินอีกนะฮะเงินกู้100 ล้านและเงินบริจาคพรรคดังไปฟังเสียงคุณรังสิมันต์โรมบางช่วงบางตอนกันครับเชิญครับแม้แต่ท่านพิพัฒน์เองก็รู้จักเครือข่ายนี้เป็นอย่างดีเมื่อผมได้อ่านข่าว Next News ผมถึงได้รู้ว่าเครือข่ายเสียตือเนี่ยเขามีความสัมพันธ์เป็นลูกหนี้ของท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการแล้วเป็นลูกหนี้กันไม่ใช่บาท2 บาทมูลค่าเกินกว่า100 ล้านบาทมีสัญญาเงินกู้2 ครั้ง 2 สัญญาต้องสนิทกันขนาดไหนถึงปล่อยกู้กันเป็นหลัก100 ล้านแบบนี้ปรากฏว่าคนในครอบครัวเสียตือได้บริจาคเงินให้กับพรรคภูมิใจไทยไม่เยอะ1 ล้านบาทเขาคงจะมีแรงศรัทธาต่อพรรคการเมืองของท่านนายกก็ได้มาวันนี้ราคาน้ำมันแพงเสียตือถูกสงสัยว่ากักตุนน้ำมันแต่ปรากฏว่าตือคนนี้ไม่มีอะไรมาทำเขาได้ไม่มีการจับกุมไม่มีการดำเนินคดีขยายผลจนอดคิดไม่ได้ว่าวิกฤตที่พี่น้องประชาชนประสบเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากการถอนทุนการเมืองของนายทุนน้ำมันพรรคการเมืองหรือเปล่าที่ผมพูดมาเขารู้กันทั้งยุทธจักรครับท่านพิพัฒน์ทราบดีว่าเสียตือเป็นใครและมีธุรกิจอะไรบ้างไก่เห็นตีนงูอย่างไรงูก็เห็นนมไก่อย่างนั้นถ้ารัฐบาล
ไม่กล้าที่จะเล่นไอ้โม่งก็อาจจะเพราะไอ้โม่งนี่แหละครับ ที่อยู่ในรัฐบาล คุณโรมได้ตั้งคำถามทิ้งท้ายไว้ด้วยนะฮะดุเดือดเหลือเกินกับการอภิปรายอะบอกว่าน้ำมันแพงแต่ไม่มีการจับกลุ่มขยายผลน้ำมันเถื่อน เพราะเป็นการถอนทุนคืนให้กับนายทุนพรรคการเมืองใช่หรือไม่ คุณเทพไทย คุณโบเป็นไงครับ ถอนทุนคืนจริงหรือเปล่าอย่างที่คุณโรมเขาตั้งคำถาม บอกก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมีพยานหลักฐานอะไรมาบอกได้ แต่ อ่า โบคิดว่าการที่ในฐานะผู้แทนราษฎร ครับ ได้รับข้อมูลอะไรมาแล้วมาเปิดประเด็นไว้ เพื่อกระตุ้นให้ทางภาครัฐไปดำเนินการต่อ มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ท็อปฟอร์มกลับขึ้นมาแล้วฮะคุณเทพไทยหลังจากที่เงียบไปนานนะพรรคประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันแล้วนี่กลับมานะคืนฟอร์มหรือเปล่า ก็ผมว่าอภิปรายทิ้งทวนอะ เอา เปิด แต่ ประ ว่า เด็นใหม่เลย เดี๋ยวก่อนนะอย่า ข้าม เพิ่ง ช็อ ไป ต ประเด็นนั้นเอาไปปลายทิ้งทวนคือ คือโดยปกติเนี่ยการอภิปรายนโยบายเนี่ย อืม มันไม่ใช่แบบนี้ไง อืม คืออันนี้เนี่ยคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าดูการอภิปรายนะ ทรงนี้ใช่ไหม ทรงนี้ ทรงแบบนี้อ่ะ เนื้อหาแบบนี้การ ครั อบ ภิปรายไม่ไว้วางใจ อืม แล้วเราถามว่าเอ๊ะทำไมอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ในวันที่อภิปรายนโยบาย อันดับหนึ่งก็ผมก็คิดว่าอยู่ที่ประธาน อืม ประธานที่ประชุมนะ ประธานซึ่ง ประธานเขาเป็นคนควบคุมการประชุมเนี่ยคราวนี้ถ้าให้ปล่อยอย่างนี้ถ้าเป็นประธานที่เขาเคร่งครัดเขาก็จะเตือนว่า เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่เป็นวาระของการอภิปรายนโยบาย อ่า นะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะทำให้เป็นการอภิปรายนโยบายได้ไหมก็ได้เลี่ยงบาลีก็คือว่าคุณต้องอภิปราย และคุณชี้ประเด็นเนี้ยแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับนโยบายข้อไหนอย่างไร น้ำมันเป็นวาระแห่งชาตินะตอนเนี้ย ก็โยงไงโยงไปที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ย อ่า คือเวลาเขาพูดเนี่ยเวลาเทคนิคการอภิปรายเนี่ยสมมุติจะอภิปรายนอกเรื่องปั๊บเนี่ยเขาเรียกขี่ม้าเรียบค่ายนะพอเห็นคนประท้วงปั๊บเนี่ยคุณก็แวะเข้ามาที่เนื้อหาที่ยติอ่ะ เทคนิคเหรอ เทคนิคไง โอเค แวะมาที่หายติ แต่คุณโรมเนี่ยไม่ได้แวะเลยยังไง ออกไปนอกลู่นอกทางฟาดอันนี้อันดับหนึ่งสองนอกจากประธานแล้วนะสองคุณโรมเนี่ยอภิปรายตอน8 โมงกว่าฝ่ายรัฐบาลยังไม่มาไอ้ฝ่ายนักประท้วงยังไม่มาผมช้ามากไงผมยังงงเฮ้ยเอาเทปมาเปิดหรือเนี่ยอภิปรายสดวะทำไม8 โมงกว่าเอากันแล้วจัดการกัน เรา แล้ว ต้องตื่นเช้าไงเราต้อง ก็ ตื่นช้ กำหนดเช้าไงคราวนี้ก็ไม่มีรู้ไงฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ตื่นสายไง พอตื่นสายก็มากระปรี้กระปร่อยพอช่วงหลังๆช่วงปลายคุณรังสิมันต์โรมกำลังจะจบ มีนักประท้วงขึ้นมา2-3 คนมาทันพอดีมาทันพอดี โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าโอ้จัดเต็มโรมจัดเต็มทิ้งทวนเลยแหละ คุณโบ อันนี้เป็น คุณโบ มุมมอง สะดุ้งกับ สส คำนี้ เก่า ใช่ไหมบอกทิ้งทวนสะดุ้งคำนี้ คือทิ้งทวนมันเหมือนกับเขาจะไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งโบไม่เคยอยากเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นโบเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินทางการเมืองในทุกกรณีโอเคแต่ถ้ากลับไปประเด็นเมื่อกี้น่าสนใจที่บอกว่ามันเหมือนอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่บอกว่าเทรนด์เนี้ยมันมีมาตั้งแต่หลังปี 62 ครับ คือพอเราว่างเว้นการมีสภาปกติไป 9 ปีในยุคคสชอะค่ะถ้าจำกันได้หลังปี 62 มาแล้วก็การเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นนะคะทุกๆครั้งที่มีการอภิปรายไม่ว่าจะอภิปรายอะไรมันจะเป็นโทนของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นสสใหม่แล้วอาจจะไม่ทราบแบบตามที่คุณเทพไทยบอกว่าแต่ละอย่างมันต่างกันนะ อ่า เท่าที่โบสังเกตการมาคือมันเป็นอย่างนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นแบบนั้น ซึ่งในมุมของประชาชนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มันก็ฟังไป แต่ข้อมูลที่คุณโรมเปิดมาคุณโบคิดว่ามันจะมีโอกาสในการที่จะไปขยายผลต่อหรือเปล่า มันก็ควรจะ เปิดขนาด ค่ะ นี้ มั แล้ น ว ก็ อะ มันก็เปิดมาแล้วเขาแล้วมีการเอ่ยชื่อตัวบุคคลอะไรด้วยพาดพิงด้วยเนาะก็ต้องมีความมั่นใจในเบาะแสประมาณนึงแหละแต่คราวนี้เนี่ยได้ข้อมูลมาเนี่ยเป็นข้อมูลจริง หรือว่าเป็นข้อมูลแบบที่ถูกวางยาไหมมันก็มีความเป็นไปได้หลายแบบเนาะสำหรับคนที่ออกมาเปิดเผยเขาก็มีความเสี่ยงของเขาอะค่ะมันก็ต้องสืบสวนกันต่อไปก็ตรงไปตรงมาไม่มีอะไร คิดว่าจะขยายผลไหมครับคุณเทพไทย แน่นอนดิ มัน คิ ต้ ด อง ว่าจะมีการขยายผลมาตรงนี้ ต้องขยายผลอยู่แล้ว คือคุณโรมก็ตั้งใจที่จะเปิด ผมก็คิดว่าคุณโรมก็คิดอะว่าข้อมูลนี้ที่เขาได้มา แล้วเขาก็รู้ว่าไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่วันศาลฎีกาก็จะมีคำวินิจฉัยอยู่แล้ว เพราะปปชไปยื่น ฟ้อง ใช่นั่นอีกประเด็น อยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาก็คิดว่ามันก็เป็นครั้งสำคัญที่เขาจะต้อง
แสดงออกต่อที่ประชุม ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไม่พูด คุณจะเก็บข้อมูลนี้ไว้ มันก็เสียของไงเหมือนกับบูธเนี่ยคุณจะมอบให้คนอื่นพูด มันก็ไม่เหมือนคุณโรม คือคุณโรมก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นนักพูดแม่เหล็กอ่ะ ครับ แล้วข้อมูลหลั่งไหลมาก็มาที่เขาเพราะคนที่ให้ข้อมูลก็เชื่อไงว่าถ้าคุณโรมพูดแล้วมันเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นก็ให้คุณโรมก็กลัวไม่อยากย้ายมันเสียของเขาก็ระบายออกมาพอระบายออกมาแน่นอนที่สุดแล้วมันก็ต้องมีการขยายผล เราเห็นจากคุณโรมพูดเสร็จปั๊บเนี่ยคนพูดตัดไปคือคุณกรณ์จาติกาวนิชอารมณ์คุณกรณ์ก็ไม่ต่างกับคุณโรมทั้งที่คุณกรณ์ปกติจะเป็นคนเรียบร้อยจะเป็นคนพูดทางเศรษฐกิจนะ แต่ว่าเหมือนกับรับไม้ต่อเลยอ่ะแฉเปิดโปงเรื่องขั้นตอนเรื่องการลดราคาน้ำมันเรื่องอะไรสารพัดเลย เพราะฉะนั้นจะมีต่อคิดว่าแน่นอนขยายผล ผมว่ามีต่อ ส่วน ภาคสอง ส่วนจะเป็นวาระสุดท้ายอะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมครับแต่เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะคุณโบกับคุณเทพไทยคุณผู้ชมครับก็คือเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะฮะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปชเนี่ยก็ได้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกากรณีอะไรฮะกรณี 44 สสนะครับเอาแบบง่ายๆที่เราเข้าใจกันนะฮะว่าของพรรคประชาชนคืออดีตก็คือเป็นสมัยของพรรคก้าวไกลใช่ไหมก้าวไกลเนี่ยในข้อหาฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับซึ่งถ้าไปดูมันก็จะมีรถตู้ใช่ไหมครับที่ส่งเอกสารของปปชเนี่ยแล้วก็มีเอกสารเต็มสำนวนต่างๆอยู่ในเต็มรถตู้แล้วก็ขนมาย้ายมาเพื่อที่จะให้ศาลนะท่านพิจารณาเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยขั้นตอนต่อไปคือเนี่ยอันนี้เลยคุณโบนี่มาเป็นคันรถเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเอกสารต่างๆในนี้อนาคตของ 44 สสของพรรคประชาชนณตอนนี้นะครับก็คืออดีตเดี๋ยวจะงงนะก็คือมี10ท่านที่อยู่ในสภาณตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นยุคก่อนหน้านี้คือมัน 34 ที่เคยอยู่ใช่ครับอันเนี้ยมี 4 ประเด็นหลักที่ทางด้านของปปชร้องให้ศาลฎีกาพิจารณาหรือมีคำสั่ง 1. สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ 2. สั่งให้พ้นจากตำแหน่ง 3. ตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต 4. เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปตอนนี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลฎีกาแล้วนะครับว่าสรุปสุดท้ายท่านจะมีคำสั่งออกมาอย่างไรสิ่งที่คนจับตาเฝ้ามองก็คือว่าอันแรกก่อนเลยคือจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าคือไม่ได้สั่งคือถ้าศาลไม่สั่งเป็นอย่างอื่นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติสั่งเป็นอย่างอื่นขอมาหยุดปฏิบัติให้แต่สั่งเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าถ้าศาลรับและไม่สั่งเป็นอย่างอื่นก็แสดงว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติเขาได้ยื่นคำร้องไว้แล้วว่าขอให้สั่งเป็นอย่างอื่นใช่ไหมแต่ทั้งหมดนี้มูลเหตุมาจากหลักๆ คือการที่เขาเสนอขอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคดีนี้มันมีความสำคัญกับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรในอนาคตว่าแทนที่สสเนี่ยจะเสนอกฎหมายได้อย่างเป็นอิสระตามที่คิดว่ามันดีเราก็เสนอไปแล้วก็ไปพิจารณากันต่อจากนี้ก่อนจะเสนอทุกคนก็อาจจะต้องชั่งใจว่าไอ้ที่เราคิดว่ามันดีเนี่ยเราจะโดนร้องเรียนแบบนี้ไหมแล้วเราจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งใช้อำนาจแทนปวงชนชาวไทยมันเกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นนี่ก็อัปเดตเรื่องนี้กันนะฮะคุณผู้ชมครับคราวนี้ผมขออนุญาตต่อกลับมาไหนๆคุณรวมพูดถึงเรื่องของน้ำมันแล้วใช่ไหมฮะครับผมต่อเลยนะฮะทั้งสองท่านครับก่อนหน้านี้รัฐบาลนะครับก็มีการบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดค่าการกลั่นและลดราคาหน้าโรงกลั่น2 บาทใช่ไหมฮะส่งผลให้ดีเซลลดลงไป2 บาทกับอีก14 สตางค์ไม่ว่าจะเป็นทั้ง B7 และ B20 นะครับแต่ถึงแม้ราคาน้ำมันโลกตอนนี้มันอยู่ในขาลงนะฮะอยู่ในขาลงแต่รัฐบาลยังตัดสินใจไม่ลดราคาหน้าปั๊มก็คือดีเซลก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ48 บาท 40 สตางค์ถูกต้องไหมครับแต่เขาเอาส่วนที่มันลดลงมาเนี่ยคือไปลดกองทุนที่สนับสนุนเข้ามามากกว่าเพราะว่าคุณเอกนัทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้สัมภาษณ์บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องใจแข็งนะในเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่ากองทุนน้ำมันน่ะมันติดลบเท่าไหร่เกือบ 60,000 ล้านอ่ะ 56,000 ล้านแล้ววันนี้มันก็น่าจะมากกว่านั้นอยู่แล้วใช่เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเราต้องอุดรอยรั่วตรงนี้ก่อนก็เลยไปลดเรื่องของการกองทุนเข้ามาเติมตรงนี้เพราะฉะนั้นน้ำมันอ่ะราคามันก็ยังเป็นขนาดนี้อยู่แต่คำถามก็คือว่าคุณโบคิดว่าจะมีข่าวดีลดราคาน้ำมันก่อนสงกรานต์นี้ไหมนี่วันที่10แล้วนะมันไม่ควรนะคะมันไม่ใช่ว่ามันจะมีข่าวดีหรือไม่มีข่าวดีมันไม่ควรเพราะว่าไอ้สถานการณ์ที่น้ำมันมันลดลงเมื่อวันก่อนนะมันเป็นเรื่องชั่วคราวที่มันจะเกิดขึ้นวันเดียวเท่านั้นแหละเนื่องจากว่า2 ประเทศคู่ขัดแย้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะตกลงหยุดยิงกัน
วันนั้นน่ะราคาน้ำมันดิบโลกมันก็เลยลง แต่ไม่ทันข้ามคืนเขาก็ยิงกันใหม่ แล้วแถมเป็นการถล่มหนักด้วย ที่เลบานอน แล้วมันก็ใช่แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ที่เลบานอนด้วยที่อิสราเอลไปถล่มแล้วมันทราจิกมันโศกนาฏกรรมมากๆนะทางอิหร่านเองก็คือปิดช่องแคบฮอร์มุซแบบปิดเลย เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่วันนี้น้ำมันจะลงไปอีก มันมีแต่จะขึ้น มันมีแต่จะขึ้น เพราะว่าสงครามมันไม่ได้จบจริง ต่อให้ทรัมป์เนี่ยบอกว่ามีความพยายาม แต่ว่าท่าทีของมันต้องฟังคู่กันนะท่าทีของทำเนียบขาว Press Secretary ของเขาเนี่ยก็คือยังออกมาพูดจาแบบยุยง บอกว่าโอ้ยเนี่ยทรัมป์พูดแบบนี้อิหร่านเลยต้องคลานเข่ามาหา คือการใช้คำอย่างเงี้ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาตั้งใจที่จะหยุดสงครามกันอยู่แล้วนะคะดังนั้นนัยยะของมันต่อราคาน้ำมันก็คือมันก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่ไต่แบบทางลาดแต่โบคิดว่าในไม่กี่วันนี้มันจะพุ่งแบบนี้ดังนั้นมันเป็นไปได้ยังไงที่น้ำมันไทยจะลด โอเค คุณเทียบไทยมองในประเด็นนี้อย่างไรนะครับ นั่นคือคำถามคุณผู้ชม แต่ผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวนะฮะและยังมีประเด็นของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ดีๆ โทษนะฮะ ไปโผล่ร่วมงานกับฝั่งของรัฐบาลทั้งที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นฝ่ายค้าน เฮ้ย แบบนี้มันทำได้เหรอ และคุณเทียบไทยมองยังไง คุณโบมองยังไงในประเด็นนี้ พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ วิกฤตครั้งนี้เป็นวิกฤตของโลกนะครับ และจะไม่แค่ส่งผลในระยะสั้น และพูดกันตามความเป็นจริง มันอาจจะยืดเยื้อและซับซ้อนวันหนึ่งเปิดช่องแคบฮอร์มุซวันหนึ่งปิดช่องแคบฮอร์มุซเรามีความไม่แน่นอนมาก สิ่งที่สองที่ผมคิดว่าจะเปลี่ยนไป คือวิกฤตพลังงาน ราคาน้ำมันถูกจะไม่มีอีกต่อไปอย่างน้อยในเวลาปีถึง2 ปี การที่โรงงานผลิตน้ำมันผลิตก๊าซธรรมชาติจะผลิตออกมาใหม่ใช้เวลาอีกปีถึง2 ปี ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมใช้เม็ดเงินทุกอย่างทุกบาททุกสตังค์ไปช่วยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเจอวิกฤตซ้อนวิกฤต ก่อนที่ประชาชนจะกลับไปเที่ยวคุณโบบอกว่ามันไม่มีเหตุผลที่มันจะไปลดเพราะว่าน้ำมันมันมีแต่จะขึ้นตอนนี้ มันก็ทะเลาะกันนะ ไอ้ ถึง ที่ แม้ เมื่อ ปาก วาน บอก ลด2 บาท 14 ก็ไม่ควร ก็ไม่ควรลดอันนั้นด้วย2 บาท ควร 14โอเคอ่ะอย่างนี้แต่คุณเทพไทยคิดว่ายังไงว่าจะมีการลดเขาบอกอะไรนะลดเพื่ออะไรลดเพื่อการเมืองทางการเมืองนะลดราคาน้ำมันก่อนสงกรานต์เพื่อเอาคะแนนทางการเมืองหรือเปล่า คืออย่างนี้ จะมีโอกาสลดไหมครับ คือที่คุณเอกนิติพูดเนี่ย ฮะ คือเป็นมุมมองของคุณเอกนิติ ซึ่งเขาวิเคราะห์ว่าน้ำมันมันอาจจะมีจะขึ้น เพราะความไม่แน่นอนของสงคราม ในความเห็นผมเนี่ยมันก็มีทั้งขึ้นและก็ลด เพราะว่าความไม่แน่นอนของสงคราม เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากโดนัลด์ทรัมป์คนเดียว ครับ ที่เป็นตัวปัญหา และเป็นคนบ้า เป็นคนมีปัญหาทางจิต เป็นคนป่วยจิต ผมพูดได้เลยนะจะฟ้องหมิ่นประมาทผมได้ปะ ไม่คุณน่ะสิ่งที่คุณพูดน่ะไปสอดคล้องกับศาสตราจารย์ เรื่อง นักจิตวิทยาของจอห์นฮอปกินส์เนี่ยที่ออกมาแฉมาบอกว่าสมองส่วนหน้าเสื่อมของโดนัลด์ทรัม มัน ป์ คือคนถ้าหากว่าไม่ป่วยทางจิตเนี่ยนะ มันก็ไม่พูดคนเดียวอะแล้วก็ก็พูดเองเองวันดีคืนดีมันก็หยุดวันดีคืนดีมันก็จะบุกคือพอถึงเวลามันถอยคือมันยากไงคือมันประเมินยากเพราะฉะนั้นเราไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าสมมติว่าแกถอย สมมุติว่านี่แกอายุก็มากถ้าแกเป็นลมตายไปนะ ก็สงครามก็หยุดใช่ไหมเพราะคนอเมริกาเขาก็ไม่อยากสงครามทั้งนั้นอ่ะ เข้าใจ พอหยุดแล้วนะน้ำมันมันก็จะลด อย่างนี้นะคุณเทพไทยเพิ่มเติมนิดนึงคุณโบ ใช่เขาคุยว่าจะขอหยุด2 อาทิตย์ใช่ไหมจำได้ไหมที่เขาบอกหยุด2 อาทิตย์ อยาก แต่คนที่ไปโจมตีอ่ะ 2 อาทิตย์ แต่คนที่ไปโจมตีไม่ใช่สหรัฐนะแต่เป็นอิสราเอลไปโจมตีเลบานอน ใช่ ซึ่งพอไปโจมตีเลบานอนอิหร่านบอกเฮ้ยเลบานอนมันเพื่อนผมอะแล้วคุณไปโจมตีเลบานอนเท่ากับว่าเฮ้ยก็ไม่จบไงคนที่ไม่จบคือเบนจามิน เนตันยาฮู เนตันยาฮู คู่หูเขาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขายอมหยุด
สาดกระสุน 2 สัปดาห์ เพื่อให้คนไทยได้สาดน้ำ2 สัปดาห์นี่แหละมันตรงกับเราพอดีไงไม่ได้สาดน้ำกันไงเขาก็หยุดสาดกระสุนใช่ไหมนะ เอาเป็นว่า เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ผมว่า ลดไหมก่อนสงกรานต์ลดไหมคิดว่าน้ำมันจะลดไหมผมเอาแค่เนี้ยคำถามเนี้ยคิดว่าจะลดไหม คือถ้าทางการเมืองเขาก็อยากจะเขาก็ลด แต่ว่าความเห็นผมนะ ครับ คือผมเนี่ยอยากจะให้ลด ผมนี่คิดแบบชาวบ้านเลยนะ คุณโบบอกไม่อยากให้ลด นี่ จ เขา ริงๆไม่ควรลดแต่ เขาคิดแบบ ณอยกให้ลด เขาคิดแบบนักวิชาการ ผมเนี่ยคิดแบบชาวบ้านง่ายๆเนี่ยกับผมหลักคิดของผมง่ายๆนะ อ่ะ ก็คือว่าผมคิดว่าสถานการณ์สงครามเนี่ยมันไม่มีความแน่นอน และผมก็เชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปไม่ได้ โลกมันไม่เอาด้วยนาโต้ไม่เอา EU ไม่เอา แล้วเขาก็ล้าเต็มทีหาทางลงเดี๋ยวเขาก็ถอย พอถอยเนี่ยภาวะมันจะเข้าสู่ภาวะปกติ โอเค น้ำมันมันก็จะถูกลง โอเค พอถูกลงเนี่ยปัญหาของผมที่ผมกลัวถ้าน้ำมันมันสูงแบบคุณบอกว่ามันสูงอยู่อย่างเงี้ยนะ ฮะ ผมกลัวว่าคุณสุปจีของผมเนี่ยมันคุมราคาข้าวของไม่ได้ไม่อยู่พอไม่อยู่มันปล่อยให้ขึ้น พอปล่อยขึ้นพอน้ำมันลดเนี่ยสินค้ามันไม่ลดมันไปค้างเติ่งอยู่ไง ประเด็นนี้น่าสนใจนะคุณ มันไม่ลดผมไม่เคยเห็นอะไรลดประเด็นนี้น่าสนใจนะพอน้ำมันขึ้นสินค้าขึ้นพอสินค้าขึ้นพอน้ำมันลงปุ๊บสินค้ามันไม่ลง ไอ้ที่มันขึ้นแล้วลดเนี่ยมีขึ้นแล้วลงเนี่ยมันมีอย่างเดียว คือ ปากหำ คืออะไร คือไม่รู้อะไรล่ะนอกนั้นเนี่ยไม่นอกนั้นขึ้นแล้วไม่เคยลงเอาผมพูดอย่างนี้สินค้าขึ้นแล้วเนี่ย โอเค มันสูงขึ้นตลอด โอเค เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าอันให้มันถึงที่สุด อันให้ถึงที่สุดมันทางออกที่ไหนก็คือคุมน้ำมันอย่าให้มันสูงมากเกินไป จนราคาสินค้ามันปรับหมด คราวนี้ผมก็ถามว่าคอตรอาทิตย์ไปบอกว่าลด2 บาทผมเอาละผมอยู่ข้างนอกคุณบอกว่าคุณอย่ามาโม้เลยว่าจะลด12 บาทหรือลด10 บาท ผมจะลด10 บาทไง แต่ว่าผมดูจากข้อมูลจากอาจารย์ปลายพลคุ้มทรัพย์ใช่ไหมคือว่าเป็นนักวิชาการทางด้านพลังงานเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในคอตรด้วย แล้วเขาก็ไปนั่ง แล้วเขาก็บอกว่าเขามีการเรียกข้อมูลจากโรงกลั่นอะไรมาหมดแล้ว ความเห็นของเขาควรลด5 บาทได้ เห็นไหมอันก็เป็นคนนอกคนกลางนะแต่รัฐบาลลด2 บาท ผมว่า5 บาท คุณกรณ์วันนี้คุณกรณ์ผมว่าน่าจะมีความรู้มากกว่าผมเพราะเขาเป็นรัฐมนตรีกลางเขาว่าเคยบริหารเนี่ยเขาบอกลดได้ถึง12 บาทลดได้12 บาท ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ราคาหน้าโรงกลั่นจาก2 บาท3 บาทนะขึ้นไป17 บาท55 ตังค์นะครับแล้วก็เอาละตอนนี้คุณบอกว่ามันมีค่าขนส่งเพิ่มมีค่าประกันค่านู้นค่านี้นะผมตีได้ว่าลดได้10 บาท โอเค 10 บาท 7 บาทคือค่ากลั่นภาษีสารประสามิต6 บาท 90 7 บาท ผมไม่ลด 7 บาท ผมลดได้หมดแบบเวียดนามลดหมดไปเลยเป็น 17 ภาษีมูลค่าเพิ่มลดอีกค่าการตลาดลดอีกค่าภาษีท้องถิ่นที่อบจจะเก็บตามหัวใจลดอีกเอาแต่เนื้อน้ำมันล้วนๆเนี่ยนะภาษีเนี่ยเอาออกหมดเนี่ยผมคิดว่ามันลดได้เยอะแล้วรัฐบาลก็บริหารไปว่าทำยังไงอย่าให้สินค้ามันขึ้นให้มันอั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะมองว่าเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อไม่ให้สินค้าขึ้น เพราะว่าเวลาสินค้าขึ้นปั๊บมันไม่ลงแล้ว มันเดือดร้อน คุณเห็นก๋วยเตี๋ยวลงหรือเปล่าล่ะ โอเค คุณเห็นไหมคุณกินก๋วยเตี๋ยวคุณเห็นไหมล่ะ อยากให้คุณโบแสดงความคิดเห็นตรงนี้นิดนึงอันนี้คือคุณเทพไทยกำลังมองไปข้างหน้าเลยนะว่าราคาสินค้าถ้าไม่คุมดีๆ มันขึ้นแล้วมันลงยากนะ โอเคว่าประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจละมันไม่ได้มีใครผิดใครถูกหรอก ถ้าเกิดว่าใครเชื่อในแนวว่ารัฐอุ้มรัฐดูแลเนี่ยคือพูดต่อไปในแนวนี้อีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นสังคมนิยมได้แล้วล่ะแต่โบเนี่ยเชื่อในเศรษฐกิจทุนนิยมแล้วโบเชื่อว่าตลาดมันดูแลตัวเอง แต่ในความรับผิดชอบของรัฐเนี่ยรัฐสามารถเข้าไปดูแลกลุ่มที่อ่อนแอได้ด้วยการแจกเงินไปเลยนะคะคือถ้าเราจะบอกว่าราคาน้ำมันขึ้นสินค้าขึ้นตามแล้วสินค้ามันจะไม่ลงเนี่ยโบจะบอกว่าสินค้าจะขายราคาเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่ามีคนซื้อหรือเปล่าถ้ามีคนซื้อเขาขายราคานั้นนั่นคือราคาที่แท้จริงของมันนั่นแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเกินไปแล้วนะคนไม่มีกำลังซื้อผู้ขายจะทำอะไรผู้ขายจะแข่งกันลดราคาลงมาเองนะคะเพราะฉะนั้นโบเชื่อในกลไกตรงนั้นมันจัดการตัวเองแล้วพูดในเรื่องน้ำมันเนี่ยบอกว่ากดลงไปได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวสงครามก็จะจบแล้วเนี่ยอันนี้มันก็เป็นการคาดการณ์เนอะแต่ว่าในข้อเท็จจริงอันนึงที่มันพิสูจแล้วอ่ะก็คือว่าตัวเลขติดลบอ่ะมันติดลบเกินจุดที่จะรับไหวไปแล้วนะจริงอยู่รัฐบาลเนี่ยจะมีแนวทางที่จะไปขยายวงเงินตรงนั้นให้เป็น150,000 ล้านหรือ100,000 กว่าล้านอะไรก็ว่าไปอ่ะใช่แต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้วิกฤตครั้งนี้ต่อให้สงครามจะจบ
ราคาน้ำมันยังไม่ได้ลดทันทีนะคะ มันจะไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในมือหนึงเนี่ยโบคิดว่าเราต้องอยู่กับความเป็นจริง เพื่อไม่ให้มันเกิดอย่างที่คุณเอกนิติเคยพูดตั้งแต่แรกๆอ่ะเกิดวิกฤตแบบต้มยำกุ้งเพราะเมื่อวันหนึ่งเนี่ยมันโฮไม่ไหวแล้วมันปล่อยเนี่ยทุกคนมันไม่ได้เตรียมตัวโบคิดว่าเราก็ต้องให้สังคมอยู่กับภาวะความเป็นจริง โดยหน้าที่ของรัฐเนี่ยคือดูแลกลุ่มเปราะบาง วิธีการคือแจกเงินนะคะดูแลภาคขนส่งให้ยังเดินได้ ดูแลอุตสาหกรรมหลักๆ ที่คนทั้งประเทศต้องพึ่งพาอันนี้อาจจะต้องมีการไปดูแล SME ด้วยการขยายสายป่านให้เขาเพิ่มสินเชื่ออะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนประคองตัวไปได้บนสภาพความเป็นจริงแล้วพอหลังจากเรื่องการสู้รบผ่านไปเนี่ยเวลาต่อไปที่ทุกคนยังต้องยืนระยะเนี่ยทุกคนก็จะค่อยๆปรับตัวไปได้แล้วก็ถึงจุดที่มันสิ้นสุดหลังจากนั้นกลไกตลาดมันก็ดูแลตัวเองอะค่ะเรื่องราคาสินค้าเรื่องอะไรต่างๆอันนี้โบก็ชี้ให้เห็นว่าความต่างมันคืออยู่ที่อุดมการณ์ทางเศรษฐกิจละกันแล้วโบก็อยากจะเสนอในมุมนี้ให้เห็นเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครพูดมุมนี้วันนี้โบคิดว่าสังคมคุยเรื่องนี้กันเหมือนกับว่าประเทศเราเป็นสังคมนิยมแล้วอะซึ่งโบคิดว่าถ้าเกิดว่าระบบโครงสร้างเศรษฐกิจมันไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นสังคมนิยมแต่เราจะไปมีพฤติกรรมเป็นสังคมนิยมเป็นพักๆหรือว่าจะไปบีบผู้ประกอบการเป็นพักๆแบบนี้นะผลเสียที่จะตามมามันก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อประเทศไทยเลยนะถ้าคุณไปทำอะไรที่มันเกินเส้นไปครับค่ะคุณโบครับต้องบอกว่า 2-3 วันที่ผ่านมามีหลายคนแชร์โพสต์ของคุณนะฮะแล้วก็บอกว่าเฟียสมากมีคอมเมนต์เยอะมากเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของความเฟียสจะเฟียสไปไหนบ้างแหละ นะครับแล้วคุณโบโพสต์มา 2-3 โพสต์คุณผู้ชมครับมี1โพสต์บอกว่าตื่นค่ะขณะที่เมื่อวานนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอภิปรายถึงกับกล่าวถึงใครสักคนในทำนองว่าคนที่เพิ่งไปทำงานกับรัฐบาลได้เพียงสัปดาห์เดียวว่าบุคคลดังกล่าวได้ออกมาต่อว่าพรรคฝ่ายค้านว่าการพูดเรื่องราคาน้ำมันเป็นเรื่องเฉยคุณผู้ชมเขาหมายถึงใครยังไงผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวช่วงหน้ากลับไปติดตามนะครับยังมีประเด็นนายกรัฐมนตรีร้องไห้ด้วยนะฮะร้องไห้ในกรณีอะไรแต่เข้าใจว่าร้องไห้เพราะอาจจะรู้สึกซาบซึ้งกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตแต่หลายคนก็ตีความว่านี่ร้องไห้เป็นบทบาทมุกอีกมุกหนึ่งหรือเปล่าเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่ตอนนี้ทุกถนนทุกสายเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ท่านนะพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ สนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซาเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไปเถียงยังอยู่กับคุณเทพไทยนะฮะแล้วก็คุณโบนะฮะคุณโบนัฐฐานะครับคุณผู้ชมครับเอาละพูดถึงคุณโบ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีการโพสต์หลายโพสต์เลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาขึ้นมาได้เลยนะฮะคุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าสิ่งที่คุณโบโพสต์เนี่ยก็มีการเขียนคอมเมนต์กันบอกโอ้โหเฟียสมากนะฮะหรือว่าเชยมากเราจะบอกว่าขอบคุณมากที่เอาโพสต์เต็มมาแต่ว่าไฮไลท์ผิดที่เอาเหรอส่วนที่ควรจะขีดไฮไลท์คือตรงกลางว่าอะไรตรงกลางปัญหานั่นเหรอแต่โอเคอันนี้ผมอ่านนะฝ่ายค้านยังหมกมุ่นอยู่กับราคาน้ำมันอยู่เลยเชยมากส่วนรัฐบาลที่ลดลงมา2 บาทก็ประมาณว่าเอาใจคนที่อยากเห็นการลดราคาเลยลดให้ดูแต่ปัญหาโลกวันนี้มันเลยเฟสนั้นไปเยอะแล้วอันนี้ใช่ไหมประโยคนี้ใช่ไหมเขาพูดกันเรื่องจะหาซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าไม่ใช่น้ำมันแพงไหมวันนี้ตลาดเป็นของผู้ขายไม่ใช่ผู้ซื้อทรัมป์เพิ่งประกาศจะทำลายอารยธรรมอิหร่านอาจจะโม้แหละแต่มันมีผลกับทั้งราคาและสป라이น้ำมันคนที่ยังบ่นกับตัวเลข 2-3 บาทตื่นค่ะนี่วันที่7พอมาวันที่8มีไหมมีต่อไหมนี่วันที่8ตื่นแล้วต่อนะ พี่เทพไทยวันนี้โบไม่ได้มีตำแหน่งอะไรกับสบกหมดวาระไปพร้อมกับรัฐบาลเก่าทุกอย่างที่พูดเรื่องน้ำมันเนี่ยพูดในฐานะประชาชนนะคะโอเคแล้วก็บอกในเพจเรามีทุกสีทุกฝ่ายอะไรก็ว่าไปครึ่งนึงก็จะชอบเราครึ่งนึงไม่ก็ชอบเราอะไรก็ว่าไปแต่ประโยคสุดท้ายข้างล่างเขียนว่าอะไรนะวันนี้ถ้าไม่พูดความจริงกันตรงๆมัวแต่กลัวคนด่ามันก็แค่อะไรนะเลื่อนปัญหาออกไปข้างหน้าเท่านั้นเองค่ะมีอีกไหมพี่น้อง
นี่สถานการณ์ยกระดับรายชั่วโมงฮอร์มุสปิดอีกแล้ว วิกฤตน้ำมันมันหนักแน่ ถ้าในห้องประชุมสุริยันยังคงคุยเรื่องราคากันอยู่ ก็เชยจริง ๆ นั่นแหละค่ะสอดคล้องกับที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอภิปรายก็พูดถึงใครสักคนในทำนองว่าคนที่เพิ่งไปทำงานกับรัฐบาลได้เพียงสัปดาห์เดียว บุคคลดังกล่าวได้ออกมาต่อว่าพรรคฝ่ายค้านว่าการพูดเรื่องราคาน้ำมันเป็นเรื่องเชยฟังเสียงคุณอภิสิทธิ์แล้วเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันต่อสั้นๆเชิญครับ นอกเหนือจากการผมก็ต้องเรียนว่านอกเหนือจากการบริหารผิดพลาดตรงนี้แล้ว ที่ผมใช้คำว่าหัวใจท่านไม่อยู่กับประชาชนเนี่ยขนาดคนไปทำงานกับท่านสัปดาห์เดียวออกมาต่อว่าฝ่ายค้านว่าพูดราคาน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องเชยผมจะเชยต่อไปครับและผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศก็จะเชยกับผมเพราะยุคนี้ไม่คาดหวังจะเก๋ไก๋หรูหราอีกต่อไปแล้วครับผมก็ต้องเรียนว่านี่นะผมจะเชยต่อไปคุณอภิสิทธิ์พูดอย่างนี้คุณโบเอาโอเค โอเค คุณไม่มีตำแหน่งทางการเมืองอะไรละ ใช่ แต่หมายถึงว่าสิ่งที่คุณโพสต์เนี่ยทำให้หลายคน ณ ก็ อภิสิทธิ์อาจจะไม่ได้มาส่องเฟซบุ๊กแล้วก็เห็นโพสต์เต็มหรอก เพราะว่าโพสต์นั้นเนี่ยมันถูกสำนักข่าวหนึ่งก็คือไทยรัฐเนี่ยเอาไปโค้ดแล้วก็หั่นตรงกลางซึ่งเป็น key message ออกมันคือส่วนที่โบบอกว่าวันนี้เรื่องราคาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันคือ supply ที่จะหายไป ดังนั้นรัฐบาลจะต้องโฟกัสกับการจัดหาน้ำมันให้ได้ต้องโฟกัสกับการลดการใช้พลังงาน แล้วก็ต้องโฟกัสกับการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางกับการประคองอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเมื่อ key message ตรงนั้นมันถูกตัดไปเนี่ยใครก็ตามที่เห็นโค้ดนั้นจากสำนักข่าวที่ใหญ่มากอ่ะก็จะไม่เข้าใจเลยว่าโบกำลังจะบอกอะไร แล้วทำไมเราถึงใช้คำว่าเชยใช้คำว่าเชยเพราะว่าเรื่องราคามันเป็นเรื่องของเฟสที่แล้วมันทำอะไรไม่ได้จริง ๆ เฟสเนี้ยมันคือเรื่องของ supply ไปหาน้ำมัน แล้วถ้า ให้ได้ เกิดว่าฝ่ายค้านเนี่ยยังมัวแต่พูดเรื่องราคา เท่ากับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ถูกจี้เรื่อง supply เท่ากับรัฐบาลไม่ถูกจี้เรื่องการช่วยกลุ่มเปราะบาง ไม่ถูกจี้เรื่องการประคองอุตสาหกรรมและ SME เราถึงบอกว่าเชยแต่ทำไมฝ่ายค้านหรือใครๆเนี่ยก็จะพูดเรื่องราคาบอกเข้าใจ เพราะว่าสภายุคนี้มันคือสภายุคหลังมี AI ทุกคนเนี่ยไปเซิร์ชหา social listening ว่าวันนี้คนอยากได้ยินเรื่องอะไร แล้วก็ไปพบคีย์เวิร์ดว่าราคาน้ำมัน ทุกคนก็เลยเดินตาม social listening เพื่อพูดแต่เรื่องราคาน้ำมันโมจะบอกว่าคุณใช้ AI ให้เป็นประโยชน์ คุณอย่าไปเดินตาม คุณใช้มันเป็นข้อมูลแล้วเพื่อคุณจะหา agenda เพื่อที่จะเดินนำสังคม นั่นคือสิ่งที่โบคาดหวังจากฝ่ายค้านและนั่นคือเหตุผลของสิ่งที่พูดไป มันไม่ใช่เรื่องว่าแบบเชยคือล้าหลังไม่หรูหรือว่าอะไร แต่มันคือคุณตกเฟสคุณพูดปัญหาของเฟสที่แล้วค่ะ การหาน้ำมันสำคัญมากกว่านะตอนนี้ ณตอนนี้ใช่ ราคามันผ่าน คุณทำอะไรกับราคาไม่ได้ โอเค คุณทำได้แค่ช่วยคนที่อ่อนแออืม คุณเทพไทยมองไงในประเด็นนี้ คือประเด็นของคุณโบเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาคิดเรื่องราคาเนี่ยเขาไม่สำคัญเขาคิดเรื่องจะช่วยกลุ่ม นั่นคือหนึ่ง ในกลุ่มนะคือความเห็นของผมในการช่วยชดเชย ช่วยกลุ่มเปราะบางเนี่ยเป็นมาตรการสุดท้าย เพราะผมรู้นี่ว่าตอนนี้รัฐบาลออกมาตรการช่วย 6-7 อย่าง ช่วยแรกก็คือกลุ่มเปราะบางก็คือคนจน บัตรคนจนสวัสดิการแห่งรัฐคนละ100 ครับ เฉลี่ยวันละ3 บาท 30 ตังค์ทำอะไรไม่ได้เลย ไปช่วยกลุ่มขนส่งก็ไม่ทั่วถึง ไปช่วยผู้รับเหมาที่มีคู่สัญญากับรัฐ ครับ ค่าเค ครับ ก็ไม่ทั่วถึงผู้รับเหมาที่คู่สัญญากับเอกชนไม่ได้รับการช่วยเหลือ คืออันเนี้ยผมว่ามันช่วยแบบฝนตกเขาเรียกฝนตกไม่ทั่วฟ้า เพราะฉะนั้นผมหลักของผมก็คือ1ที่ผมบอกถ้าตรึงราคาเนี่ยมันช่วยทั้งระบบไงตรึงราคามันช่วยทั้งระบบไม่ว่าคนทั้งประเทศนี้ได้อานิสงส์หมด ครับ ในการที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับ เอาละถ้าหากว่ามันเอาไม่อยู่ ครับ มันจำเป็นต้องขึ้น ครับ ราคานะช่วยอันดับ2เนี่ยผมเห็นด้วยกับโครงการคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ คนไทยทุกคนให้สิทธิ์เลย ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงการคนละครึ่งก็ไม่ได้ง่ายนะคนไม่มีตังค์เติมก็ไม่ได้ใช้นะไม่ใช้ก็คืนกลับมา ใครไม่ใช้ก็คืนกลับมาไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้ถือว่าช่วยกับทุกๆคนแล้วก็ตัวเลขเนี่ย 2,000 หรือ 2,004 ซึ่งเป็นตัวเลขในรัฐบาลอนุทิน1แล้วคุณอนุทินก็หาเสียงว่าเดี๋ยวจะมาเวลาคนทวงถามพอมาแล้วต้องคิดดอกเบี้ยเขาด้วย ต้องเพิ่มให้ด้วย เพิ่มก็ดีผมก็เลยบอกอันนี้นะถ้าเอาได้ดูเอา 5,000 ไปเลย โอเค ให้ ฮะ 5,000 แล้วก็ให้กับทุกคน
ใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าจะไปถึงกลุ่มเปราะบางเนี่ยซึ่งเป็นขั้นสุดท้าย เพราะผมเชื่อว่าช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเนี่ยมันไม่ทั่วถึงไงมันไม่ได้ โอเค ครบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโบอธิบายไปก็คือให้ดูเนื้อในนะ ว่าตรงกลางก็คืออะไรกำลังมองข้ามไปแล้วไม่ใช่เรื่องของราคาแต่เรื่องของการหาของ เพราะว่า เอา เรื่อง ให้ ราคานะพูดให้ตกนะ มันอยู่ที่ affordability ด้วยอะ่ะคือคุณมีเงินจ่ายไหมถ้าคุณจะไปอุ้มต่ออคือโบก็ไม่รู้ว่าทุกคนได้ติดตามไอ้ชาร์ตนี้หรือเปล่าที่ Apple เขาอัปเดตทุกวันนะคะ ก็คือชาร์ตที่บอกว่าราคาน้ำมันไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของอาเซียน ฮะ แล้วก็โบคิดว่าทุกคนก็ควรจะคุ้นตากับสิ่งนี้ แล้วก็รู้ว่าราคาน้ำมันไทยมันต่ำที่สุดในคาบสมุทรอินโดจีนอ่ะ โอเค อย่างนี้คุณผู้ชม ผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ แล้ว เทเลวิชั่นใน YouTube นะสแกน ค่ะ QR Code ครับ Facebook ไปที่ถกไม่เถียงนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันต่อในออนไลน์แบบเต็มๆนะฮะอีกประเด็นหนึ่งนะฮะพรรคประชาธิปัตย์คุณเทพไทยสิทธิ์เก่าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ดีๆ คนของพรรคประชาธิปัตย์เป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยนะฮะ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย ไม่ผมถามคุณเนี่ยคุณอาจจะแสดงความคิดเห็นได้อยู่ดีทำไมย้ายขั้วไม่ใช่ย้ายขั้วไปช่วยงานอยู่ในทีมของฝั่งรัฐบาลทั้งที่เป็นฝ่ายค้านติดตามในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอณ สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ผมไปเถียงครับสวัสดีครับ เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น กลับเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับถกไปถึงในช่วงของออนไลน์ยังอยู่กับ2ท่านครบนะฮะคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับแล้วก็คุณโบนัฐฐามหัฒนานะฮะพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมเอาแหละคุณโบเดี๋ยวให้โอกาสอธิบายเรื่องของราคาน้ำมันในอาเซียนที่คุณเปิดใน iPad เมื่อสักครู่นี้ทีมงานเรามีใช่ไหมเปิดมาแล้วให้คุณโบเขาอธิบายเพราะคุณโบเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะที่ฉันโพสต์เนี่ยที่บอกว่าเชยเนี่ยคือไม่ใช่บอกว่าคุณล้าหลังอะไรนะแต่กำลังจะบอกว่าไอ้ที่กำลังถกเถียงเรื่องราคาน้ำมันอ่ะมันเป็นเรื่องเฟสแรกไปแล้วเฟส2ตอนนี้คือคุณจะเอาน้ำมันจากที่ไหนดีกว่า เรามาคุยเรื่องไปข้างหน้าดีกว่านี่คุณผมสรุปง่ายๆแบบนี้นะ ค่ะ อ่ะแล้วคุณโบก็เลยบอกเนี่ยฉันมีตารางเนี่ยอันนี้ต้องการสื่ออะไรฮะตารางนี้ จะบอกว่าราคาน้ำมันของไทยหน้าปั๊มอะค่ะมันต่ำจนไม่รู้จะต่ำยังไงแล้ว แต่แน่นอนเราไม่รู้สึกว่ามันต่ำหรอกเพราะอย่างเราไปเติมน้ำมันเราก็ต้องจ่ายมาก เราก็ต้องรู้สึกว่ามันแพงขึ้น ใช่ แต่ที่บอกว่าต่ำเนี่ยมันหมายถึงว่ามันต่ำกว่าราคาของความเป็นจริงไปเยอะ เพราะว่าเราใช้กองทุนน้ำมันเนี่ยอุ้มอยู่แบบเป็นก้อนใหญ่มาก บางคนบอกว่าให้ไปบีบกับโรงกลั่นเพิ่มอะไรเพิ่มเนี่ยโบจะบอกว่าคุณไปทำสิ่งเหล่านั้นมันได้ก็สัดส่วนนิดเดียว ครับ มันไม่มีนัยยะอะไรเลยกับสถานการณ์ณวันนี้ที่ราคามันพุ่งกันไปหลากหลายหลายสิบบาทนะ ครั คะ บ สิงคโปร์เนี่ยเขา ดูหน่อย ขายอยู่ ดูตัวไหน ที่ 118 บาท ดูฝั่งดี อัน เซล นี้ หรือ โบ เบน ไม่ ซิน แน่ใจว่านั้นมันของวันไหนเนอะของโบมันก็อาจจะตั้งแต่วันที่ 9อะเนอะก็คือ ดีเซลหรือให้ดูฝั่งไหนให้ดูฝั่งไหนถ้าดูจากอันนี้ถ้าดูจากอันนี้ โอเค ฝั่ง แต่โบ ขวาดี ใส่ เซล ตาสั้นเดี๋ยวนะโบจะ เขียวๆอ่ะดีเซล โบต้องดูจากตรงนี้เนาะ ดีเซลนี่อันเนี้ยคือราคาของวันที่ 10 เมษา ครับ ซึ่ง 10 เมษาเนี่ยคือวันที่น้ำมันดิ่งลง วันที่ 10 เมษาน้ำมันดิ่งลงแล้วประเทศไทยเนี่ยก็ลดลงไปนิดหนึ่งในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาลดราคาลงไปได้ เพราะว่าที่ผ่านมาราคาเขาสะท้อนความเป็นจริงมากกว่านั้น พอวันที่ 10เนี่ยประเทศไทยก็เลยยังอยู่ท้ายตารางอ่ะแต่ว่ายังเหนือเวียดนาม แต่พอจะบอกว่าก่อนหน้าวันที่ 10เนี่ยไทยเนี่ยต่ำสุดในตารางยกเว้นอินโดกับบรูไนที่ต่ำกว่าเรา แล้วอินโดกับบรูไนเนี่ยเป็นประเทศที่เขาขุดน้ำมันเองได้ถูกไหมคะประเด็นก็คือว่าน้ำมันของไทยเนี่ยถูกอุ้มจนกระทั่งราคาไม่สะท้อนความเป็นจริงในแกลบที่ใหญ่มาก ในแกลบที่ใหญ่มากจนกระทั่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรในวันนี้คุณไม่สามารถที่จะดึงมันลงมาได้ เข้าใจปะคือทุกวันนี้ไอ้เงินกองทุนเนี่ยอุ้มอยู่เนี่ยประมาณน่าจะแต่20 บาทในทุกๆวันน่ะตอนนี้ลดลงละก่อนหน้านั้นน่ะมันคือประมาณ 20 อย่างวันที่ขึ้นเราตกใจกันน่ะวันที่ 3.50 บาทที่ขึ้นวันนั้นน่ะจริงๆแล้วมันต้องขึ้น9 บาทกว่าเขาก็ขึ้นแค่ 3.5 เขาก็เอาเงินกองทุนมันเติมเข้าไปใช่เพราะฉะนั้นเงินกองทุนเนี่ยมันอุ้มอยู่วันละ1,000 กว่าล้านทุกวันประมาณ 1,500 ล้านหรืออะไรสัก มันขึ้นไป 2,000 กว่าล้านก็ไม่ไหวกันแล้วเนี่ยก็เลยต้อง ใช่ดังนั้นอ่ะไม่ว่าจะอย่างไรไม่ว่าวันนี้ราคาน้ำมันจะลงมาเนี่ยไอ้ราคาน้ำมันไทยก็ยังไม่สามารถลงได้ถ้าตรงไปตรงมานะเอาอย่างนี้แสดงว่าราคาของเราผิดเพี้ยนไปใช่ไหม ผิดเพี้ยนไปมากๆ มันควรจะแพงกว่านี้ใช่ไหมถ้าสมมติไม่มีการอุ้ม
ใช่อ๋อถ้าไม่มีการอุ้มนี่มันไป 60-70 บาทอะ 80 แล้ววันเนี้ยเนี่ยลาว 77 บาท กัมพูชา 66 ฟิลิปปินส์ แสดงว่าคุณโบเดี๋ยวนะแป๊บเดียวก่อนที่ผมจะไปที่ประเทศไทยคุณแสดงว่าคุณโบกำลังจะบอกว่า เขา เฮ้ย กำลังจะบอกว่ามันจ่ายไม่ไหว มันจึงลดไม่ได้ โอเค เออ กองทุนเข้าไปอุ้มอะไรมากไม่ไหว ใช่ มัน แล้วต่อให้คุณจะไปพูดถึงราคาโรงกลั่นเนี่ยไปบีบ อ่ะ คอแทบตายลดมาได้ 2 บาท มันได้แค่นั้นไงคะมันได้แค่นั้น ดังนั้น จริงๆ วิ เขาลง ธีการแก้ปัญหาจึงต้องไปโฟกัสในส่วนที่มันแก้ได้จริง ไม่ใช่ในส่วนที่มันแก้ไม่ได้อย่างเรื่องราคา แต่คุณเทพไทยบอกเฮ้ยคุณไปแก้ที่ลงไปบีบที่ลงกลั่นได้เนี่ยเพราะแต่ก่อนค่า อ่ะ ค่าการกลั่น ที่ ของคุณ จะบีบได้ เฉลี่ย กี่บาท แค่ อะ เดือนแค่ประมาณสัก2 บาท สูตร ใช่ไห ใน ม การคำนวณทั้งหมดเนี่ยมันเป็นค่าของอุตสาหกรรมที่เขาใช้กันทั่วโลก ต่อให้จะบีบได้ยังไง variation มันไม่มากขนาดนั้น มันไม่มากขนาดนั้น มันพูดตัวเลขในจินตนาการได้มันทำจริงไม่ได้เนี่ยทำมาสุดๆแล้วคือ2 บาทไง คุณผู้ชมเห็นด้วยยังไง ถ้าเห็นด้วยก็พิมพ์ 1มาหน่อยนะฮะอยากรู้เหลือเกินอย่างพิมพ์ มัน ด้วย คือ เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณโบพูดไหม ระเบียบ พิมพ์ ขอ ห ง นึ่ อุตสาหกรรมนี้ในโลกนี้แหละ มันเป็นไม่ใช่สิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยจะไปทำอะไรกับมันได้ โอเค มากนัก นั่นไงคุณ คือ โบ ไม่คือผมเข้าใจที่คุณโบพูดนะ อ่า แต่ว่าแน่นอนแหละถ้าเราดูราคาน้ำมันเนี่ยแต่ละประเทศมันไม่เท่ากันแล้วเราก็อยู่ข้างต่ำ ครับ ผมว่ามันอยู่ที่บริบทหรือการบริหารของผู้บริหารหรือว่าในประเทศนั้นๆ เพราะว่าบริบทของประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันไงสิ่งแวดล้อมมันไม่เหมือนกัน ครับ อย่างเราอย่างลาวมัน77 บาทเนี่ยนะคือลาวมันไม่มีโรงกลั่นไงมันเอาจากของเราไงคราวนี้โรงกลั่นเราเนี่ยตอนเนี้ยอันนี้พูดก็พูดนะคือผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะ เข้าใจ เราเป็นนักการเมืองแต่ว่าโอเคเราก็ฟังดูเนี่ยคือเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าโรงกลั่นไทยเนี่ยมันค้ากำไรเกินควรมานานแล้ว หลังตั้งแต่ยุคพลเอกเปรม แล้วก็ให้มาลงทุน มีแรงจูงใจให้มาลงทุน แล้วก็ให้เทียบราคาใช้มาตรฐานราคาของสิงคโปร์ซึ่งอาจจะทำให้ช่องว่างเนี้ยมันได้กำไรเยอะแล้วก็เหมือนกับให้คนมาลงทุนไง มันก็เลยจูงใจ จู เขา งใจ อยากจะมาลง แล้ว ทุ อัน น นี้เขาก็บอกว่ามันเหมือนกับว่านานแล้ว พอแล้วแล้ว ปรับโครงสร้าง ปรับโครงสร้างเสียคราวนี้เนี่ยบางคนก็บอกไอ้รับขอบริจาค ซึ่งผมว่าบริจาคมีนายทุนใจบุญนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะหรอก ถ้าคุณไม่เอากฎหมายไปควบคุมนะก็ปฏิรูปโครงสร้างเสีย แล้วในวันนี้เนี่ยไอ้ที่เราบริหารหรือว่าชดเชยจนราคาน้ำมันมันต่ำเนี่ยเพราะเรารู้ไงว่าสภาพของสังคมไทยเนี่ยถ้าไปปล่อยเหมือนกับสิงคโปร์ไปสิงคโปร์เนี่ยชีวิตความเป็นอยู่รายได้เขามัน ใช่ ต่างกัน ก็มี ไง คนสะท้อนกลับมาคุณโบบอกเฮ้ยคุณไปดูสิว่าค่า ก็ ครอง สิง ชี ค พ โป ของ ร์มัน เขา ถึง100 กว่าบาทแล้วเราถึงเป็น 47 บาทอยู่นี่ไง มันยังไม่ห่างกันมากพอหรอบอกคิดว่ามันต้องพอแล้วนะไอ้ความรู้สึกว่ามันจะทำอะไรกับราคานี้ได้อะโบพูดจริงๆนะคือโบพูดอย่างเงี้ยมันไม่มีใครชอบฟังหรอก แต่ว่านี่คือความจริง เพราะฉะนั้นเอางี้ คือเราห่างกับเขาอยู่ 60 กว่าบาทจะ 70 บาท แล้วนี่ยังไม่เรียกว่าต่ำเรียกว่าอะไร หมายถึงว่าคุณโบกำลังจะบอกว่านี่มันต่ำเกินไปไงกำลัง คื จะ อ บอกว่า คือมัน ควรจะ ต่ำอยู่แล้วไม่งั้นกองทุนน้ำมันไม่ติดลบขนาดนั้น แต่ มันมากกว่านี้ไม่ได้ คือบอกว่าฟังที่คุณเอกนิติพูดนั่นน่ะถูกต้อง เขาจึงจะต้องไปเน้นที่การใช้งบประมาณของรัฐเนี่ยไปช่วยกลุ่มเปราะบาง แล้วที่เหลือเนี่ยเราต้องอยู่กับความเป็นจริง แสดงว่า 40 กว่าบาท 50 บาท นี่คือใกล้เคียงความเป็นจริง คือประเทศไทยเนี่ย มังไม่ค่อ มันโอบอุ้มกันมาตลอดจนกระทั่งมันไม่เคยอยู่กับความเป็นจริง มันจึงปรับตัวไม่ได้ วันนี้สถานการณ์มันบีบให้ที่สุดแล้วเราจะต้องปรับตัวได้ แล้วหลังจากนั้นแหละมันจึงจะพัฒนาได้ ไม่งั้นมันจะอุ้มตลอดไปอย่างนี้ได้ยังไง มันก็ต้องมันอุ้มตลอดไปไม่ได้ไงคุณเทพไทย คือไม่อันนี้ปัญหาของผมมันคือเฉพาะหน้านี้ เฉพาะตอนนี้ เฉพาะหน้านี้นะ หลังจากนี้เข้าสู่ภาวะปกติเขาก็ปรับโครงสร้างใหม่หรือจะทำยังไงก็แล้วแต่คราวนี้ผมก็เข้าใจนะคุณเอกนิติเขาบอกว่าถ้าหากว่าไปลดภาษีสามสามิตรมากเนี่ยมันก็จะไปประมาณไปพวกไอ้พวกเปราะบางได้รับการเดือดร้อนอะไรเงี้ยนะคือเอาอย่างเงี้ยงบประมาณของรัฐเนี่ยมันเหมือนกับกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาคุณจะบริการสมมติว่าคุณตัดงบนี้เพื่อที่จะให้น้ำมันมันลดแล้วคุณก็ไปหาตัวอื่นมาชดเชยได้ไหมอ่ะแล้วก็หมายความว่าพอเสร็จภาวะวิกฤตแบบเนี้ยแล้วคุณมาเกลี่ยกันใหม่มาเอากองทุนติดลบเท่าไหร่คุณก็หาคือกองทุนมันไม่ใช่ไม่เคยติดลบก็ติดลบเยอะมาก แล้วก็พาคืนมาได้ ในสถานการณ์ปกติ ตอนนี้ไม่ปกติไง อันนี้มันไม่ปกติไงพอไม่ปกติผมก็คิดว่าอะไรที่มันขูดได้ที่มันกดได้เนี่ยมันควรจะกด
เพราะบางประเทศเนี่ยเขาลดจนเหลือแต่เนื้อน้ำมันจริง ๆ เพื่อที่จะให้มันผ่าน ประ วิก เท ฤต ศ นี้ไป ไหน ได้ อะคะ วันนี้อย่างเวียดนามบางคนก็บอกเวียดนามเขา15 วันเขาแค่ลดแค่15 วันอ้าวก็15 วันก็ลดไปเถอะกี่วันก็แล้วแต่ประเทศมันไม่เหมือนกัน เวียดนามเนี่ยนะตอนที่ลดภาษีมาแล้วยังแพงกว่าของเราอยู่เลย มันเพิ่งจะมาต่ำของเราไอ้เมื่อวานนี้ในวันที่ราคาน้ำมันดิบมันดิ่งลงเท่านั้นเองเพราะจะบอกว่าวันนี้มีหลายคนเนาะบอกว่าเอ้ยประเทศโน้นก็ลดภาษีประเทศนี้ก็ลดภาษีญี่ปุ่นทำงนญี่ปุ่นทำนี้ คือทุกประเทศที่ทำมาเนี่ยทำแล้วเนี่ยราคายังสูงกว่าเราอยู่เลย อันนี้คือความ จะเป็นไป จริ ได้ ง เพราะต้นทุนเขาอาจจะแพงกว่าไงคือหลักไปอย่างนี้ ให้เราลดจะลดเท่าไหร่จะแพงเท่าไหร่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วล่ะแต่ละประเทศนะ เพราะว่าต้นทุนมันต่างกันของแต่ละประเทศใช่ไหมข้าวเงินอะไรมันก็ต่างกันเยอะ แต่ว่าโอเคถ้ารัฐบาลพยายามที่ว่าโอเคทำถึงที่สุดแล้วกรณีคตรใช่ไหมคตรที่อาจารย์พลายพลไปบอกว่าแกบอกว่าลด5ได้เนี่ยนะเนี่ยอาจารย์ปลายบอกว่าแต่แกบอกว่ามันมีคนขวางอยู่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วเพราะผมดูโครงสร้างกรรมการชุดนี้เนี่ยมันมี12 คนไง ถ้าสมมติว่าอาจารย์ท่านนี้บอกว่าลด5ได้มันก็อย่างน้อยก็ยังช่วยมันก็ยังดีกว่า2 บาทใช่ไหมถ้าลด5 บาทแน่นอนมันดีกว่าแล้วอาจารย์พลายพลเนี่ยผมว่าแกก็น่าจะมีความรู้มากกว่าผมนะในเรื่องนี้นะคือการนี้ผมดูโครงสร้างเพราะอะไรในโครงสร้าง12 คนที่นายกอนุทินตั้งนะฝ่ายการเมือง3คนกลาง4ข้าราชการประจำ5ข้าราชการประจำอธิบดีปลัดส่วนใหญ่เนี่ยผมไปดูแล้วหมวกอีกใบหนึ่งก็เป็นประธานบอร์ดโรงกลั่นประธานบอร์ดเยอะแยะไปหมดไงมันเลยทำให้อาจารย์พลายพลเนี่ยแฉออกมาว่าเฮ้ยผมถูกขัดขวางความเห็นผมไงโอเคคุณเทพเข้าใจคุณเทพไทยแล้วคุณเทพมาบอกยังไงโอเคเข้าใจสถานการณ์แหละแต่ขอให้ไปให้สุดกว่านี้ได้ไหมเพื่อช่วยสุดกว่านี้คุณโบมอง โบคิดว่ามันเกินจุดที่สุดของมันไปแล้วมันเกินจากจุดที่ควรเป็นไปเยอะแล้วด้วยซ้ำคุณจำได้ไหมว่า2 วีคแรก2 สัปดาห์แรกอ่ะคือตรึงราคาไว้เลยอ่ะคุณคิดว่าตรงนั้นน่ะมันเสียหายไปเท่าไหร่มันก็ติดลบสุดๆแล้วอ่ะเราก็เสร็จแล้วพอเริ่มปล่อยโอ้มาทีละ50 สตางค์50 สตางค์มันจึงลบลงไปไม่สิ้นสุดคราวนี้ไอ้ลบลงไปเนี่ยหรือแม้แต่จะตรึงก็ตามเนี่ยถ้าสถานการณ์นะมันจะจบเร็วแล้วมันกลับมาเป็นปกติอันนี้ตรึงได้แต่ว่าพี่ทินลองดูสถานการณ์วันนี้เนาะอ่านข่าวต่างประเทศก็ต้องรู้มันลากยาวแม้กระทั่งหลังสงครามจบน่าจะยาวหลายปีใช่เพราะว่างานนี้มันไม่ใช่สู้รบแล้วน้ำมันออกมาไม่ได้แต่ว่ามันคือว่าแหล่งผลิตน้ำมันบางจุดมันถูกทำลายถูกครับอันนี้เห็นด้วยที่คุณพูดดังนั้นเมื่อมันไม่จบเร็วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปกดโบถามว่าถ้ามันกดได้ทำไมรัฐบาลจะไม่กดทุกรัฐบาลอยากเอาใจประชาชนการจะปล่อยราคาขึ้นไปมันต้องใช้ความกล้าหาญทางการเมืองวันนี้เราถามว่ามีความกล้าหาญแค่ไหนที่จะปล่อยขึ้นไปแล้วแบนเดจสถานการณ์ดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ได้ด้วยและมันต้องการความกล้าหาญที่จะลดราคาลงมากดราคาลงมาด้วยเหมือนกันนะต้องกล้าหาญไม่กดราคาน้ำมันเนาะมันกดราคาค่าการกลั่นอะไรพวกนี้ไงที่บอกว่าตอนนี้ลด2 บาทไงจริงๆมันลด5 บาทเพราะว่านั้นมันอยู่ในเรื่องของการพูดคุยที่อยู่ได้ในกรอบของกฎหมายมันทำได้คือโดยปกติแล้วเนี่ยรัฐเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปแทรกแซงเรื่องการตั้งราคาของเอกชนได้ยกเว้นว่าคุณจะมีเงื่อนไขที่มีด้วยกันมาแต่ต้นซึ่งในเคสนี้ไม่มีแต่ว่าเอากฎหมายพิเศษมาใช้พรก2516ใช่ซึ่งตรงนั้นโบก็ยังไม่ได้ไปศึกษาอินดีเทลนะว่ามันทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ว่าตั้งต้นมาอย่างที่เมื่อกี้พี่เทพไทยเขาเมนชั่นมาเรื่องสมัยพลเอกเปรมที่เราเนี่ยเปิดสัมปทานโรงกลั่นแล้วก็ให้เขาเข้ามาประมูลแล้วมันต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าเขาต้องส่งออกได้เพราะถ้าไม่งั้นเขาไม่มีใครมาตั้งโรงกลั่นหรอกค่ะพอเขาส่งออกได้ปุ๊บเนี่ยเรื่องของการตั้งราคามันจึงต้องไปอิงตลาดกลางมันไม่ใช่ตลาดสิงคโปร์นะมันคือตลาดกลางที่สิงคโปร์และตลาดกลางในโลกนี้มันก็มีอยู่3 จุดหลักๆถูกไหมที่สหรัฐที่ดูไบแล้วก็ที่สิงคโปร์เราอยู่โซนนี้เราก็ใช้ตลาดกลางสิงคโปร์ทำไมถึงอ้างอิงราคาตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีการซื้อขายกันเยอะจนกระทั่งราคามันสะท้อนดีมานด์ซัพพลายที่แท้จริงมันเป็นราคาที่สะท้อนความเป็นจริงทั้งภูมิภาคก็เลยไปอ้างอิงตรงนั้นยกเว้นเกาหลีเหนือทุกอย่างอ่ะมันมีที่มาที่ไปมันเป็นระเบียบของอุตสาหกรรมมันไม่ใช่สิ่งที่ประเทศไทยจะไปทำอะไรได้ตามอำเภอใจรับฟังเหตุผลคุณผู้ชมร่วมจัดรายการไปกับผมเห็นด้วยคุณโบกด1เห็นด้วยคุณเทพไทยกด2เห็นด้วยกับผมกด3คือไม่คือเอางี้คือผมเนี่ยเข้าใจนะคุณเอกนิติพูดว่าเราต้องยอมรับสภาพ
ว่า2 ปีอย่างน้อยก็แบบว่าเหมือนกับว่าแหล่งน้ำมันมาถูกทำลายอะไรไปเยอะอย่างพวกคุณว่านะครับ ผม คือความเห็นผมเนี่ย ครับผม ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยผมเห็นบางจากซีอบางจากเขาก็ไปหาน้ำมันจากที่อื่นได้มาเยอะแยะแล้ว ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ได้ คราวนี้ความเห็นของผมก็คือว่าไอ้ที่มันพังมากที่สุดก็คือที่อิหร่าน ครับ ที่ประเทศอื่นมันยังก็ไม่ได้พังในซาอุอะไรมันก็ยังใช้ได้เยอะแยะเราก็ไปซื้อมันไม่จำเป็นต้องซื้อที่ตะวันออกกลางด้วย รัส ซ้ำไป เซีย ก็ แต่รา มีอะไร คาก็ขึ้นไงราคา เอา ขึ้น ก็โอเคแต่ภาวะปกติเนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยนะมันก็ลงหมดแหละ อันนี้มันเป็นหน้าสงครามก็ธรรมดาไง โอเค ผมก็เลยว่าเราอึดไหมล่ะ เราสู้ไหมเราบริหารได้ไหมใช้ศิลปะหน่อยได้ไหมถ้าอย่างนั้นถ้าให้ปล่อยตามกลไกแล้วเราจะมีรัฐบาลไปทำไมคุณทิน ให้นายกลไกบริหารประเทศไม่ดีกว่าเหรอน ายก คุ ล ณ ไก ไม่ใช่ ใครคือนายกลไก โบคิดว่ารัฐบาลไม่ได้มีหน้าที่ไปเลี้ยงดูประชาชนทุกคน แต่รัฐบาลมีหน้าที่ทำให้ระบบเนี่ยมันประคองตัวแล้วทุกคนเนี่ยอยู่ได้ โดยที่เมื่อมีกลุ่มเปราะบางที่เขาไม่ไหวจริงๆเนี่ยรัฐเนี่ยมีหน้าที่อุ้ม รัฐอุ้มทุกคนไม่ได้ เพราะว่ารัฐเอาเงินจากไหนก่อน รัฐก็เอาเงินจากเราเนี่ยแหละ เราจ่ายมากขนาดที่รัฐจะอุ้มทุกคนได้เหรอ อันนี้เราเอาความจริงมาคุยกันเนอะมันอาจจะฟังดูไม่ลื่นหูเนอะแต่เราจะบอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่ารัฐช่วยลดราคาน้ำมันไม่ได้ก็ไม่ต้องมีรัฐบาลสิมันไม่ใช่ เพราะว่านี่มันตรึงไว้เยอะขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่รัฐไอรู้ผมรัฐบริหารไง คิดบริหารว่าทำยังไงจะช่วยได้อะไรเงื่อนไขอะไรที่ดีที่สุด ไอ้รัฐมาอุ้มเนี่ยผมไม่ได้ต้องการรัฐต้องอุ้มเนี่ยอะไรที่ตัดสินใจในเชิงนโยบาย โอเค ตัดสินใจได้ก็ต้องทำ ซึ่งอันนี้เราเข้าใจว่าเดี๋ยววันที่ 11 เมษายนคุณเอกนิติจะแถลงมาตรการถูกไหมบอกว่ารอดูตรงนั้นน่ะเรามาวิจารณ์กันว่าอันเนี้ยตอบโจทย์หรือยังอันเนี้ยช่วยคน โอเค ได้พอสมควรหรือยัง งั้นเดี๋ยวกลับมาอีกไหมมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ไหมว่านโยบายของท่านเอกนิติจะว่ายังไง แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะไปสรุปประเด็นนี้แล้วผมไปประเด็นอื่นเพราะยังมีประเด็นสำคัญอีก 2-3 ประเด็นนะฮะเอาอย่างนี้ให้เป็นข้อมูลแล้วกันนะคุณผู้ชมครับคุณชัยชนะเดชเดโชสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามถึงเรือไทยนะที่ขนน้ำมันผ่านช่องแคบฮอร์มุซมาที่เราบอกว่ารัฐบาลไทยไปเจรจาใช่ไหมเจรจาให้ทางอิหร่านปล่อยนะก็เป็นฝีไม้ฝีมือของท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเราก็ชื่นชมท่านมากๆเลยนะครับท่านชัยชนะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เรือลำเนี้ยมันถึงเมืองไทยแล้วนะถึงศรีราชาแล้วนะเฮ้ยแต่ทำไมก่อนมาถึงเราแวะไปที่สิงคโปร์วะเพื่อส่งน้ำมัน 70,000 ล้านลิตรที่สิงคโปร์ก่อนแล้วค่อยมาถึงที่ประเทศไทยฟังเสียงบางช่วงบางตอนสั้นๆนะฮะเดี๋ยวมาสรุปครับ มีเรือลำหนึ่งนะครับก่อนจะเข้าไทยเนี่ยซึ่งบรรทุกน้ำมันอยู่ 180,000 ล้านลิตรนะครับก่อนจะเข้าไทยก็ไปขึ้นที่สิงคโปร์ก่อนจำนวน 70,000 ลิตร 70,000 ล้านลิตรนะครับแล้วก็มาถึงไทยเมื่อวานมีน้ำมันมา 110,000 ล้านลิตรเพราะฉะนั้นผมมีข้อสงสัยว่าทราบดีอยู่ว่าทางบริษัทบางจากเนี่ยก็สามารถไปขายที่สิงคโปร์ได้ก่อนที่จะมาขายไทยแต่สิ่งที่ผมมีความสงสัยก็คือว่าในเมื่อรัฐบาลแถลงว่าในจำนวนเรือ2 ลำเนี้ยรัฐบาลไทยเป็นผู้เจรจาเองที่จะได้น้ำมันมาเนี่ยทำไมเรือ2 ลำนี้มีเรือลำหนึ่งเนี่ยถึงวิ่งไปประเทศสิงคโปร์ก่อนเข้าไทยอันนี้นี่คือคำถามนะครับปรากฏว่าทางบางจากที่เป็นฝ่ายขนน้ำมันเข้ามานะฮะชี้แจงแบบนี้บอกว่าการขนส่งน้ำมันแบบนี้เรียกว่า co-loading หรือการแชร์เรือกันมาความหมายคือเรือมันลำใหญ่ใช่ไหมบางทีเขาก็ไม่ได้เต็มลำใช่ไหมเขาก็อาจจะมีแชร์ใช่ไหมบริษัทนี้อาจจะขอพื้นที่กี่หมื่นล้านลิตรก็ว่าไปในนี้กี่หมื่นล้านลิตรมันเป็น co-sharing มันเป็นโลจิสติกใช่มันเป็นโลจิสติกมันเป็นเงื่อนไขที่เขาจ้างเรือลำนี้มาและเขาบอกมีการแจ้งกระทรวงพลังงานก่อนหน้านี้แล้วนี่ทางบางจากโพสต์มาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่มันไม่จบไงพอชี้แจงชาวเน็ตบางคนก็ตั้งคำถามบอกเฮ้ยมันเป็นน้ำมันที่รัฐบาลไทยอ้างว่าเราเป็นคนไปเจรจามาไม่ใช่เหรอวะไปเจรจามานี่คือนี่เขาบอกนี่นะเจรจามาเพื่อที่จะมาช่วยปากท้องให้กับคนไทยนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะก็เลยคำถามแล้วถ้าสมมติไปเจรจามาทำไมเรือลำนี้มันไม่ใช่เป็นน้ำมันของไทยทั้งหมดล่ะทำไมไปโคโลดิ้งกับบริษัทอื่นซึ่งมันก็เลยเกิดคำถามตรงนี้ขึ้นมาพี่เทพไทยแสดงความคิดเห็นไหมนี่คือเป็นคำถามมาคือเดียวสั้นๆครับผมคือจะคิดอย่างนั้นจะคิดอย่างนั้นก็ได้ก็สมมติอย่างนี้กันเหมือนกับคนนั่งรถมาในคันหนึ่งใช่ไหม10 คนแล้วก็มีคนพลอยอาศัยมา3 คนด้วยแล้วมาเจอด่านเรียกค่าคุ้มครอง
แล้วตำรวจก็ไปเจรจาให้ในฐานะที่ว่าเคยรู้จักกับไอ้เจ้าของรถ แล้วก็ปล่อยมา อีก 3 คนก็ได้ประโยชน์ด้วยไง อันนี้ก็เหมือนกันไง สมมุติว่าเรือลำนี้บรรทุกมา มันทำสัญญาล่วงหน้าล่วงหน้าต้องนานอยู่แล้ว มาแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นของไทย แล้วมันก็ติดกับรัฐบาลไทยก็เจรจา พอเจรจาก็ทางนั้นก็ได้อันนี้ส่งส์ไปด้วยแล้วก็แวะขึ้นกลางทาง อันนี้ถ้าพูดตรงไปตรงมาแบบธรรมดานะแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย จริง คุณอุตส่าห์ออกแรงไปพูดถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณไปทำประโยชน์ให้กับสิงคโปร์ทำไมอ่ะมันต้องของไทยทั้งหมดสิ มาอันนี้คือที่ชาวเน็ตเขาถาม ใช่ ซึ่งกับผมถามว่าคน แล้วแต่ใครมุมมองไง ถ้ามองในมุมนั้นได้ ถ้ามองในมองว่าเฮ้ยคุณ เขาคุยกันมาแล้ว คุณไปทำให้กับสิงคโปร์ทำไมอ่ะอันนี้มันสินค้าไทยส่วนหนึ่งของไทยถ้ารู้เป็นสิงคโปร์คุณไม่ต้องไปออกแรงก็ได้อย่างนี้คิดอย่างนี้ก็ได้ คือมันคิดได้แหละแต่ว่าสิ่งที่คุณเทพไทยพูดนั้นมีเหตุผลนะคุณโบคิดไงสั้นๆนิดเดียว ไม่มีประเด็น ไม่มีอะไรจะเติม เออ มันอยู่ที่ข้อเท็จจริง ใช่ข้อเท็จจริงโคโลดิ้งก็ยกตัวอย่างที่เวลาผมสั่งของจากต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่า full container load เนาะก็คือตู้คอนเทนเนอร์20 ฟุต 40 ฟุตเนี่ยถ้า full container load ความหมายคืออะไร ผมเป็นเจ้าเดียว ผมจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมเหมาตู้ ค่ะ แต่บางทีเราไม่ใช่เราเป็น LCL ถูกต้องไหมฮะก็เป็นไม่เต็มอ่ะ ก็คือเราขอพื้นที่นิดนึงไอ้บริษัทมันก็สามารถที่จะไปจ้างพี่โบมีของมาไหม ซึ่งมันเป็นปกติของโลจิสติก ใช่มัน เราโบ logistic คิดว่าปฏิบัติการอะไรนะการดำเนินการระดับเนี้ยในบริษัทระดับนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดปกตินะ ใช่ครับ โอเคก็จบในประเด็น ค่ะ นี้ไปนะครับอ่ะส่วนอีกประเด็นหนึ่งผมไปต่อเลยนะ พี่เทพไทย ทำไม รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกคนหนึ่งโผล่ไปร่วมรัฐบาล เป็นข่าว ไปร่ว ใช่ ม ไหม งานรัฐบาล เป็นประเด็นฮือฮาคุณสุปจีครับนะดึงขุนพลเศรษฐกิจไปร่วมด e ีมทีมเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับรัฐบาลในการดูแลประชาชน แต่ช็อกเขาบอกว่าไปเจอชื่อคนหนึ่งชื่อว่าคุณวีรพงษ์ประภา ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เราทำลูกศรชี้แบบนี้ ชื่อเล่นชื่อว่าคุณอาร์ตโผล่ไปร่วมทีมด้วยครับ ทั้งที่พรรคต้นสังกัดเป็นฝ่ายค้านนะฮะพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านนะครับ ประเด็นนี้นะฮะเขาบอกว่างงนะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคยังตกใจ เพราะว่ารู้พร้อมๆกันกับสื่อนี่แหละครับไม่เคยรู้มาก่อนหน้านี้ไม่มีการไปอะไรนะไปพูดคุยกันมาก่อนอยู่ดีๆไปโผล่แบบนี้ ซึ่งคุณสาธิตปิตุเตชะคนของพรรคประชาธิปัตย์ท่านก็ให้สัมภาษณ์กับพี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะฮะรายการเจาะลึกทั่วไทยกับคุณอมรรัตน์มหิทธิรุกนี่นะครับยอมรับว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน ไม่ทราบเป็นการล่วงหน้า ทราบข่าวจากสื่อไปพร้อมๆกันแหละครับเขาบอกว่ายอมรับว่าช็อกพอสมควร เนื่องจากว่าคุณวีรพงษ์คุณอาร์ตคนเนี้ยยังมีตำแหน่งสำคัญเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศอยู่ด้วยเขาบอกเขาอาจจะคิดมั้ยคือคุณสาธิตพูดนะบอกว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าคนเจนนี้อาจจะมีแนวคิดที่แหวกแนวไปจากกรอบเดิมๆโดยมักจะมุ่งเน้นไปที่การทำงานในสิ่งที่ตัวเองมีความเชี่ยวชาญ และให้แสดงฝีมือเป็นหลักมากกว่าแต่ถามจริงๆเนี่ยคุณสาธิตเขาก็มองว่าคุณวีรพงษ์เป็นคนหนุ่มที่มีความสามารถและตั้งใจทำงานและการไปช่วยงานรัฐบาลเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ทำได้หากต้องการใช้ความรู้ความสามารถแต่ในมิติทางการเมืองถือว่าผิดมารยาทและผิดจุดยืนของพรรคอย่างแรงและในฝั่งของคนที่ชวนไปนั้นตามมารยาททางการเมืองแล้วถือว่าไม่ควรทำมองในมุมบวกคือเฮ้ยนี่ไงรัฐบาลดึงคนของฝ่ายค้านไปของพรรคโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ก็สะท้อนให้เห็นแล้วไงว่าเฮ้ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาคัดคนที่เกรดดีๆมาอยู่ร่วมพรรคกันทั้งนั้นเลยนะแต่อีกมุมนึงก็มองว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ดึงจากตรงข้ามมามันย้อนแย้งไปหรือเปล่าอันนี้สิทธิ์เก่าเนาะผมให้สิทธิ์เก่าวิเคราะห์หน่อยคุณเทพไทยมองประเด็นนี้ยังไงครับ ก็แล้วแต่จะมองนะ มันก็มองได้หลายแบบอะการเมืองยุคนี้อะก็คือหมายความว่าก็อาจจะมองว่าโอเค คุณวีรพงษ์คนรุ่นใหม่ก็ได้ไปช่วยเหลือประเทศชาติอาจจะเขาไม่มีอะไรผูกพันกับพรรคมาก คือเขาเป็นแค่รองหัวหน้า และก็ไม่ได้เป็นสสถ้าเป็นสสก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งก็ได้แต่ว่าถ้าอีมองว่าเฮ้ยมารยาททางการเมืองเฮ้ยคุณอยู่พรรคนี้แล้วคุณไปช่วยเขาได้อย่างไรเขาก็อาจจะบอกอีกว่าเขาช่วยในฐานะส่วนตัวได้อีกไหมล่ะอันนี้ผมไม่รู้ปัญหาภายในของพรรคประชาธิปัตย์นะว่าเขาวางระดับกันยังไงเราไม่รู้ไงเขาอาจจะคิดว่าคนที่ไม่เป็นสสก็ถือว่าอิสระแต่ว่าเขาเป็นรองหัวหน้าพรรคไงแต่ว่าหัวหน้าพรรคที่เขาไม่ได้ลงสส
เพราะเขาขาดคุณสมบัติตอนลงสสแต่ถามว่าเขาผิดใจอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ไหมผมก็ที่เห็นผมก็เห็นเขาไปช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่เขาก็ไปกับคุณจุลีไปกับคุณพิษเขาเป็นคนหาดใหญ่ไงแต่ว่าก่อนหน้านี้แต่ก่อนที่คุณอภิสิทธิ์จะเชิญมาช่วยเนี่ยเขาก็เป็นผู้แทนการค้าอะไรเขามีบทบาทอยู่แล้วแหละหรืออาจจะเป็นทีมเดิมที่เขาเคยทำก่อนที่จะเข้าประชาธิปัตย์ชวนเขาไปแล้วไปสารต่องานแล้วที่ไปนี่ก็อาจจะไปเป็นในฐานะที่ปรึกษาไปฟังความเห็นเขาก่อนคือมันยังไม่มีคำสั่งอะไรมันเป็นเรื่องเป็นราวไอ้ผมวิเคราะห์ไปก็เดี๋ยวผิดถูกอีก เอาอย่างนี้ทางการเมืองคุณสาธิตบอกว่านี่คือเสียมารยาทผิดมารยาทมันไม่ควรทำ แล้วเขาไปทำเขาก็อาจจะ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงดีกว่าผมถามคุณผู้ชมก่อนที่จะไปถามคุณโบคุณคิดว่านี่คือผิดมารยาททางการเมืองหรือเปล่าผิดพิมพ์ 1ไม่ผิดพิมพ์ 2เมื่อคนสับสนหมดแล้วพิมพ์ 1พิมพ์ 2หลายเรื่องแล้ว ก็ทีละประเด็นจบ คุณ ไป เอา ไง 3-4 มั่งดิ จบไปไง คุณเอา จบไปไง 3-4 มั่งนี่5-6 อะไรเงี้ย เสียมารยาททางการเมืองไหมเสียมารยาทไหมพิมพ์ 1ไม่เสียมารยาทพิมพ์ 2อยากรู้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้แต่ผมตกใจเท่านั้นเอง เมื่อกี้วัวกับหมาก็ 1-2 โบกับผมก็ 1-2 อันนี้ 1-2 คุณก็โถตายแล้วอย่างนี้คุณมาก็แสดงงดออกเสียงไง78อ่ะ ทำบัตรเสีย คุณโบออกตัวว่าจะไม่คอมเมนต์เรื่องนี้ คือโบคิดว่าก็ตามที่พี่เทพไทยพูดก็ครบถ้วนอยู่แล้วค่ะเห็นไหม โบรู้สึกว่าเขาแค่ลืมลาออกหรือเปล่าคือเนื่องจากเนี่ยเมื่อกี้ ลืมลาออก โบเพิ่งได้ข้อมูลอยู่หยกๆไงว่าอะไรนะถูกตัดสิทธิ์ด้วยเหรอคะ เขาไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไง อ๋อก็คือ แล้วก็เลยไปสมัครสสไม่ได้ แต่ว่ามันยังปัญหามันคือยังมีตำแหน่งรองหัวหน้าพรรค ใช่ อยู่โบก็คิดว่ามันคือเนี่ยแหละจริง ๆ แล้วมันอาจจะประเด็นว่าลืมลาออกหรือเปล่า หรือไม่ต้องฟังเขาพูด หรือไม่เขาก็บอกว่าเขาก็ไปแค่ไปฟังไงเขายังไม่ได้แต่งตั้งไง อ๋อ เพราะคำสั่งยังไม่ออกไงใช่ไหม เป็นไป แล้วก็ ได้ ผูกพันเขาอาจจะลูกติดพันเพราะเขาเคยทำงานเป็นผู้แทนการค้าก่อนที่มาอยู่ประชาธิปัตย์อันนี้ทีมเก่าสตาฟเก่าเขาหรือเปล่าไปอะไรอย่างเงี้ย มันมีดีเทล มันเยอะรายละเอียดเยอะ ค่ะ วิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกความน่าเชื่อถือในฐานะนักวิเคราะห์อิสระมันจะเสียหายนะคุณทิน เอาไว้ถามเจ้าตัวเขาดีกว่าเนาะ ถ้าไม่ผมเสียเครดิตได้ไม่ได้ ผมแค่อยากรู้ เพราะว่า อ๋อ ถ้า เหรอ สมมติเกิดพรรคประชาธิปัตย์รู้ความหมายคือถ้าท่านสาธิตรู้เขาก็คุณสาธิตก็เป็นผู้ เดี๋ยวก็ต้อง หลั เรียกไปคุย ผู้ใหญ่ ผมว่านะ ไม่แต่หมายถึงว่าถ้ารู้ก่อนถูกต้องไหมฮะคุณอภิสิทธิ์รู้ก่อนบอกเนี่ยผมจะอย่างนี้นะผมเชื่อว่า reaction จะไม่เป็นอย่างนี้หรอกนึกออกมาออกมามันก็จบไงแต่อันนี้คือคุณอภิสิทธิ์บอกตกใจรู้พร้อมข่าวคุณสาธิตก็บอกรู้พร้อมข่าวเอ้า แล้วถ้าแกบอกพอดีผมไปสังเกตการณ์มีเพื่อนผมไปประชุมแล้วผมก็กินกาแฟด้วยผมยังไม่ได้เขาไม่ได้แต่งตั้งผมเนี่ยแล้วผมยังไม่ได้บอกถ้าผมแต่งเขาแต่งตั้งผมแล้วผมก็บอกอะไรก็ได้อีกอ่ะเหตุผลนี้ก็ได้อีก คือรอให้มันเสด็จน้ำใช่ไหมว่าหนึ่งเขาแต่งตั้งจริงไหมถ้าจริงไหมเนี่ยรับหรือไม่รับถ้ารับแล้วแต่งตั้งแล้วมาลาออกไหม ถ้าตัดภาพออกมาเป็นคนของพรรคกล้าทำไปนั่งอยู่ตรงนี้ เราจะวิเคราะห์ยังไงอ่ะผมถามว่าถ้าสมมติมันไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์แต่พรรคกล้าทำมาจะวิเคราะห์แบบนี้เหมือนเดิ ก็ ม เห็นพรรคกล้าทำวันนี้ไปไม่ใช่พรรคกล้าทำเนี่ยนะเอาวันนี้พรรคนู้นผมเห็นพรรคส้มพรรคส้มไปครูจวง ผมเห็นข่าวนะ ไปอยู่รัฐมนตรีช่วยพรรคเพื่อไทยอยู่ที่รัฐมนตรีช่วยศึกษาเห็นเบอร์แต่ไม่รู้อาจจะไปแสดงความยินดีก็ได้อีกใช่ไหมล่ะไม่ได้นั่งโต๊ะแบบนี้นะไม่ได้นั่งโต๊ะที่ ไม่ เขา ได้นั่งประชุม ใช่ไหมไม่ได้ ไอ้ประชุมก็อันนี้ก็เป็นไปได้ไปแสดงความยินดีแล้ว อ๋ ก็ อแล้วไปนั่งโต๊ะประชุมกินกาแฟโต๊ะประชุม ตัวห้องรับรองไงเป็นไปได้อีกไหมล่ะ จริงนี่อย่างนี้เลยนี่ในแสดงความยินดี อาจจะมาความยินดีแล้วก็มาโอเคมานั่งรับรองห้องรับรองนี้ได้ โอเค คือมันมองได้หลายมุมนะเอาอย่างนี้เอารอให้เขาชี้แจงดีกว่ามั้งนะมันจะได้ไม่ผิด โอเคนิดเดียวคุณผู้ชมไปต่อนะอีกนิดนึงคือพูดถึงกระทรวงศึกษาธิการเราไปกระทรวงอวกันหน่อยไหมฮะเป็นที่ฮือฮานะฮะอาจารย์ยศชนันท์อาจารย์เชนเนี่ยต้องบอกก่อนนี่เป็นมูฟที่เราก็รอว่าประเทศไทยเราจะเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมหรืออะไรบ้างได้หรือเปล่าคุณโบการศึกษาของไทยจริงๆเรามีคนเก่งๆเยอะในประเทศเราก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่อาจารย์เชนได้มาดูตรงกระทรวงที่ดูนวัตกรรมโดยตรง เพราะว่าอาจารย์เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะวิศวกรรมชีวภาพหรือว่าสายที่จบมาแล้วก็ถึงขั้นศาสตราจารย์นะคะบอกก็คิดว่าน่าจะทำอะไรได้เยอะ โดยเฉพาะตอนนี้ที่เราจะต้องอาศัยนวัตกรรมมาแก้วิกฤตเนอะไม่ว่าจะเรื่องพลาสติกเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาช่วยอะค่ะซึ่งผมเสริมคุณโบนะอันนี้คือที่เป็นฮือฮาเพราะคอมเมนเตเตอร์หลายคนก็บอกว่าชื่นชมอาจารย์เชนเพราะอาจารย์เชนพูดอยู่ประโยคนึงบอกว่าจะเปลี่ยนงานวิจัยเป็นรายได้ไม่ใช่วิจัยอย่างเดียวแล้วไง
คือถ้าเราเอาวิจัยของเราเก่งแล้วเอาวิจัยเนี่ยเปลี่ยนเป็นรายได้นำเข้าสู่ประเทศ อันเนี้ยมันเป็น move ที่ผมเชื่อว่ามันก็คือฮาแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าตั้งใจทำจริงๆกับประเทศไทยเราไม่เป็นสองรองใครในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งไม่กี่วันก่อนอาจารย์เชนก็ไปผลักดันเรื่องนี้พูดง่ายๆคือหยิบของดีจากมหาวิทยาลัยมาทำให้เป็นธุรกิจของชาติ ด้วยการเอาอะไรนะจุลสาหร่ายสายพันธุ์ Chlorella vulgaris KU01 ไปสกัดเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินเพื่อลดมลพิษ และอาจารย์เชนพยายามจะเปลี่ยนกระทรวงอวกลายเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจของประเทศนะ ค่ะ อันนี้เจ๋งนะ ค่ ผมพูดตรงๆนะมันคือ ใช่ใช่ มันถึงเวลาแล้วที่ประเทศ เป็น ไท เทร ย นด์ที่ต่อเนื่องมาว่าแบบพยายามจะเอากระทรวงหลาย ๆ กระทรวงให้มองตัวเองเป็นกระทรวงเศรษฐกิจ อย่างพรรคภูมิใจไทยเขาบอกอย่างกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องเป็นหนึ่งใน เหมือนกับว่าเป็น part of the team เศรษฐกิจอะเป็นส่วนหนึ่งของทีมเศรษฐกิจใช่ไหมทั้งพาณิชย์เกษตรอะไรอะอุตสาหกรรมต่าง ๆ ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันก็ถูกต้องนะ พี่เทพ โอเค ติดตามอาจารย์เชนมา ติดตาม อันนี้ move นี้ นี่เอานะผมอยากจะรู้ว่าอาจารย์เจนมีผลงานอะไรเพราะว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้อาจารย์เจนมาเป็นอวผมสนับสนุนให้เป็นรัฐมนตรีศึกษานู่น อ๋อ กล่าวว่ากระทรวงใหญ่จะได้สร้างผลงานเยอะ แล้วก็รางวางรากฐานในการศึกษาเขามีความรู้ความสามารถเยอะไอ้กระทรวงนี้มันเท่ากับทบวงมหาวิทยาลัยในอดีตผมว่ามันเบอร์ของอาจารย์เจนเนี่ยมันใหญ่กว่านี้เยอะควรนี่ก็ให้คนอื่นก็เป็นให้หนิมเป็นให้พิเศษเป็นพอเขาระดับแคนดิเดตนายกคนต่อไปเนี่ยต้องไปอยู่กระทรวงศึกษา ถ้าทำเข้าเป้าเข้าประเด็น แล้วก็มีผลงานมันจะได้อัพเขาขึ้นเป็นนายกได้ในวันข้างหน้าไง แต่ถ้าดูตอนนี้นะทั้งสองท่านครับก็คือตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยก็จะมีกระทรวงอวใช่ไหมฮะ แล้วก็ ที่อาจารย์ ศึกษา เชนแล้วก็กระทรวงศึกษาแล้วก็ เป็นกระทรวงเกี่ยวกับมนุษย์เนาะแรงงาน พัฒนาสังคม แรงงานด้วย แรงง เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นแพ็คที่มันเกี่ยวกับคน วอลคิดว่ามันจัดแพ็กเกจได้ดีมากค่ะคือภูมิใจไทยให้กระทรวงเหล่านี้มันทำให้ภาพชัดว่าโอเคเนี่ยทุนมนุษย์ ก็คือเรื่องทุนมนุษย์เพื่อไทยไปดูแลนะ เรื่องเศรษฐกิจภูมิใจไทยดูแลมันก็เป็นการ แล้ว แบ่ง ไม่ แอ เอา เรี แล้ ยว ที่ชัดเจนดี ภูมิใจไทยไม่เอาเกษตรไปด้วยไงไปขวางอยู่ทำไมอ่ะเอาเกษตรไปแล้วก็เอากระทรวงสังคมมาให้เอากระทรวงสังคมมาให้พรรคเพื่อไทยให้หมดใช่ไหมล่ะแล้วไปติ่งอยู่กระทรวงเกษตรทำไมให้อาเจกผมไปเป็นว่าการอยู่อ่ะใช่ไหมล่ะผมนี่เห็นด้วยแบบคุณบอกว่าก็คือกระทรวงสังคมให้พรรคเพื่อไทยไปหมดแต่ว่าพอสุดท้ายกระทรวงเกษตรแล้วไหนๆเมื่อก่อนเห็นบอกว่าจะให้คุณสุปจีดูแลจะยึดจากผู้กองธรรมนัฐเอาทำไปทำมาก็มาเป็นของคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ แล้วพอตอนแรกก็บอกว่าเอาละคุณจะบริหารกระทรวงเกษตรก็ได้แต่ว่าการกำกับรองนายกต้องรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจกำกับ ถูก เพื่อจะได้เป็นเนื้อเดียวกันเอาพอสุดท้ายอาจารย์เจนไปขอบอกว่าผมขอดูแลเองอีกเอาแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรจ๊ะ แสดงว่ามันหยวนๆ ไม่รู้ ภาษาจีนเนี่ยหยวนๆอ่ะหยวนๆก็คืออะไรก็ได้ตอนแรกก็หลักการดีไงขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ไง แล้วตอนเนี้ย พอเราลงไปก็บ้องกัญชาดีๆนั่นแหละ โอ้ยอย่า นั่นแหละ เริ่มเครียดแล้วนะคุณโบ ไม่ได้ผมพูดเรื่องจริงไงคือผมเนี่ยถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยก็อยากจะได้เศรษฐกิจเนี่ยนะเกษตรผลิตพาณิชย์ขายอุตสาหกรรมใช่ไหมก็ต้องเอาไปอย่างนี้อันนี้เกษตรกระทรวงเศรษฐกิจแรงงานก็ถือว่ากระทรวงเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปนะอุตสาหกรรมพวกเนี้ยนะกระทรวงคมนาคมนี่ผมว่ายังไม่ถึงกับว่ากระทรวงเศรษฐกิจนะผมพูดจริงๆนะ เศรษฐกิจนะ เศรษฐกิจใช่ไหมงบมันเยอะนะ เอาถ้า ใช่ไหมใช่ไหมคุณโบกัน มันเปิดทางเศรษฐกิจอะคมนาคมอะ ถ้าหากกับกระทรวงเกษตรเนี่ยผมว่ากระทรวงเกษตรตรงกว่านะถ้าสองกระทรวงนี้นะกระทรวงเกษตรเนี่ยเศรษฐกิจเกษตรตรงกว่ากระทรวงคมนาคมนะกระทรวงคมนาคมเป็นกระทรวงพัฒนาเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่างบประมาณเนี่ยเยอะกว่าไงกระทรวงเกษตรเองไงใครๆก็อยากแล้วจะให้อาเจกผมก็ยิ้มมาดิอย่างนี้เลยจากรูปปากเลย หมายถึงว่าจะได้มีงบประมาณในการ ไม่ บริ จะ หาร ได้ ป กิน ระ กา เท แฟ ศ ที่นั่นอร่อย จะได้มี รูปปาก จะได้มีงบประมาณในการบริหารประเทศทำให้ประเทศชาติดีขึ้น ดีขึ้นดิ เราต้องมีความหวัง เอาแน่นอน เราต้องมีความหวัง เพราะฉะนั้น ใช่ไหมเอาไป เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ให้หรอกถึงยังไงก็ไม่ให้เพราะกระทรวงคมนาคมเขามีประสบการณ์มานานแล้ว เอาเป็นว่านะครับก็ต้องรอดูต่อไปพรรคเพื่อไทย ผมว่าเขาก็กำลังซุ่มทำอะไรอยู่เพื่อที่จะสร้างคนขึ้นมานะพรรคเพื่อไทย5 โมงแล้วเหรอไม่เขาออก5 โมง 15 โอเค5 โมง 2 นาทีแล้ว เขาบอกออก5 โมง 15
5:15 ออกไง เพราะฉะนั้นมอบให้ก่อนเลยนี่ ขาย มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับคุณโบครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเควเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเควเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเควเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงต่อกันที่ยาดมฮะคุณโบ อมเสร็จแล้วดมต่อ ขอบคุณครับ ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถแต่วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงแรงงานของพรรคเพื่อไทยนี่เขาก็เตรียมแล้วนะเขาบอกใช่ไหมว่าเรียนจบเรียนได้งบจบได้งานนี่เรื่องของคนพรรคเพื่อไทยอันนี้แหละเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศชาตินะฮะคุณผู้ชมครับแล้วไม่ต้องมาบอกว่าเนี่ยติ่งอะไรนะอะไรเดอะแบกเพื่อไทยเดอะแบกอะก่อนหน้านี้ตอนที่เราวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยก็ด่าผมยับเหมือนกัน ทำไม ตอน คุณ นี้ แบกอะ แบกไอ้พรรค ไก่กองไม่กำลังจะบอกไงว่าเรา น้องบอกอย่าพูดมากขายของไปก่อน ผมกำลังจะลากมาสู่เรื่องของการเวลาคุณท้องอืดท้องเฟ้อ คุณต้องเจอเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมครับนี่ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical อันนี้ดีจริงๆนะคะ ดี ก่อนโบทที่โบปวดท้องกลางรายการแล้วพอ จริงปะ เสร็จปุ๊บโบดื่มแล้วหายเลย อันนี้คือไม่ได้เป็นการโฆษณาเกินจริง นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้า ตราห่านคู่ครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ต่อกันที่ผงปรุงรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ มีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสเนื้อรสหมูนะครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งNo.1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market รวมถึงฟู้ดแลนด์และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับมอบให้กับทั้งสองท่านนะครับท่านละหนึ่ง คุณค่ะ แพ็คนะครับขอบคุณมากครับรส ครับ ร้อนไหม ทำไมอะ ถ้าร้อนก็ต้องมีแอร์ ร้อนอะแม่ ถ้ามีแอร์ก็ต้องเจอนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ Star Air ครับ เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วนะครับ เงียบมั่นใจได้ถึงความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาว แถมช่วยประหยัดพลังงาน และสำหรับใครที่กังวลเรื่องค่าไฟช่วงหน้าร้อน ไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ประหยัดค่าไฟได้ 60% คิดถึง Air ตัวใหม่ต้อง Star Air ครับ สนใจติดต่อได้ที่ Line@ นะฮะ Line Official ของเขา @Star Air Air ตัวนี้มีคำว่า E ติดท้ายด้วยนะฮะ Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนจำหน่ายได้ใกล้บ้านท่านที่ www.starair.com ขอบคุณครับ หมดแล้วเหรอ นิดเดียว นี่ผมไปสปีดแบบคูณ 2 แล้วเนี่ย หายใจแทบไม่ทัน นี่คือบ็อกเซตของถกไม่เถียงครบรอบ 5 ปีนะครับ คุณผู้ชมครับ มี 3 ไอเทมแรร์อยู่ในนี้นะฮะ ก็คือไอเทมพิเศษสุดหายากนะครับ 799 บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัดสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะฮะ ใน 3 ไอเทมนี้มีทั้งหมด 3 ชิ้นที่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอ อันแรกคือเสื้อ นี่คือเสื้อแบบเจอร์ซี่สไตล์นี่นะฮะ จริงๆ มูลค่าขายนะฮะ 690 บาท 690 บาทนะครับ นี่คือราคาที่แกรนด์สปอร์ตเขาตั้งมานะฮะ ราคาเนื้อผ้าดีๆ มากๆเลยนะครับ เจอร์ซี่แบบนี้นะครับเสื้อถกไม่เถียงเนื้อครีมบ้าๆ 690 นี่นะ600พี่เทพนี่พี่เทพไทยรีบไปนะครับพี่เทพไทยรีบนะครับเอาละสติ๊กเกอร์นะครับนี่คือทินน้อยร้อยอาชีพนะครับนี่สติ๊กเกอร์ไว้แต่หน้าโทรศัพท์นะครับโอเคจบตอนนี้ฮะนี่คือครับ อันนี้ครับกล่องยาดมสมุนไพรนะฮะนี่คือยาดมแล้วเถียงต่อได้นะครับในนี้เป็นยาดมสมุนไพรตา อ๋อ มังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับ มีเคส นี่ครับ ทุกอย่าง เป็นเค ร ส วมกันแล้วราคาไม่ถึงเท่าที่ขาย เอ้ย เพราะว่าอันนี้ติดลบ เทปไอ้อันนี้แหมคุณสติ๊กเกอร์ผมติดรอบเหรอมีคนเขาอยากจะเอาไปติด
ติดหน้าบ้านอ่ะ ไว้ไล่ผีอ่ะ กันผีแม่ไม้ สวยค่ะ กันผี สวย แม่ไม้ สวย 799 บาทนะครับ คุณผู้ชมกิฟต์เซตแบบนี้สแกนเขียวโค้ดนะครับนี่โอเค โอเค จบ มีความเคลื่อนไหวคุณอนุทินชาญวีรกุลอย่างไร เปิดให้หมดทีเดียวเลย เปิดมา เปิด เอายังไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เอามาแล้ว ต้องเรียนว่าผมได้รับคำพูดที่ทำให้เรากล้าตัดสินใจ และก็สามารถตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเรา เป็นที่เกรงขาม ได้รับชัยชนะในการต่อสู้ รักษาว่าบ้านเมืองของเรา ก็เป็นเสียงกระซิบจากผู้บัญชาการทหารอากาศท่านนี้ครับ ส่วนจะกระซิบว่าอย่างไง ก็เดี๋ยวขอเก็บไว้2 คนนะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญทุกท่านร่วมอวยพรเพื่อความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง และความสถิตสถาพรของกองทัพไทย ซึ่งรวมไปถึงทั้ง4เหล่าทัพและกองทัพอากาศไทย ซึ่งเป็นเจ้าภาพของงานในวันนี้สืบไปครับกราบขอบพระคุณครับ ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่าครม.ชุดนี้มีแต่ลูกเทพแล้วจะทำงานได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับท่านนายกลูกเทพไม่มีลูกมาร ท่านนายกท่านธรรมนัสเป็นไงบ้างครับ เพื่อนยังดีกันอยู่ไหมครับท่านนายก ท่านนายกคุยกับท่านธรรมนัสเป็นยังไงบ้างครับ นี่แหละครับ อันแรกท่านไปที่งานกองทัพอากาศใช่ไหมฮะ เราก็ได้พูดบางช่วงบางตอนนะครับ ส่วนอันนี้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ก่อนขึ้นรถนะครับ ก็คือคุณเสรีพิสุทธิ์เมื่อวานนี้พูดบอกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีลูกเทพเยอะ ท่านก็เลยสวนกลับท่านเสรีพิสุทธิ์แบบนิ่มๆซอฟต์ๆสไตล์ของท่านนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ เอาแหละ เราก็ไม่รู้นะว่าสงกรานต์สุดท้ายสุดเนี่ยน้ำมันจะลดลงมาหรือเปล่า แต่คุณบอกไม่ควรลด ด้วยเหตุที่ว่ามันไม่ใช่เป็นราคาที่ ด้วยเหตุ แท้จ ที่ ริง ว่า โอเค มันไม่มีเงินจ่าย ต้องช่วยประชาชน ต้องเน้นช่วยประชาชน น้องเน้นช่วยประชาชน พี่เทพไทยอีกนิดเดียวผมยังมีโควต้าเวลาอีกที่ยังไม่รีบ ไปแล้ว10แล้ว อ่ะ 10 นาทีแล้ว รีบไปแล้วเหรอ รีบไปแล้ว รีบไปใช่ไหม ผมเห็นใจคุณอนุทินเมื่อกี้แกร้องให้บ่อยคุณอนุทินบ่อน้ำตาตื้นมากเลยเป็นคนเซนซิทีฟมากนะจริงมีคนตั้งฉายา ว่าอะไร ขับเครื่องบิน กินอยู่หรูไม่รู้ไม่ชี้ขี้ร้อง อันนี้ใครตั้งให้ คิดเดี๋ยวนี้แน่เลย คิดเดี๋ยวสดเลยสดเลย ไม่พอเห็นเมื่อกี้อะใช่ไหมชอบกับเครื่องบินใช่ไหมกินยูเนี่ยโอเคแกอย่างดีเลยแล้วเวลาถามเองกูเมื่อกี้แม่แกก็ไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็สุดท้ายก็ขี้ร้อง แต่ ไห้ ที่โบสงสัยคืออะไรที่มันเป็นตัวทริกเกอร์มากกว่า เพราะว่าเวลาคนเราพูดอะไรแล้วอยู่ดีมันกึกแล้วมันต้องจะร้องไห้ออกมาเนี่ย อะไรเป็นตัว มันใช่มันจะอยู่ว่าอะไรที่มันสะกิดใจแล้วสำหรับเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับทหาร มีเรื่องเกี่ยวกับอธิปไตยแล้วโบเดาว่าอาจจะมีอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านที่มากระซิบ ที่ทำให้ กระซิบข้างหูกระซิบว่าอะไร คือโบคิดว่าเวลาทหารพูดกับผู้นำอ่ะมันมีไม่กี่เรื่องหรอกที่เขาจะพูดเพื่อให้ผู้นำตัดสินใจอ่ะก็อาจจะลองไปตีความกันต่อ บ่อน้ำตาตื้นไม่มีอะไรหรอกบ่อน้ำตื้นเพื่อนผมรู้จักอยู่ดีเขาเป็นคนจิตใจดี ใจอ่อน จิตใจดีจิตใจอ่อนโอเค ผม จิต พี่ ใจอ่อ นั่ น งไม่ติดละพี่นั่งไม่ติดละผม ไปโอเค พี่จะมุกก่อนไหม ไปด้วยกันนี่มาด้วยกันไปด้วยกันไป ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยไปด้วยกันไปด้วยกันเอาอย่างนี้พี่เทพไทยแป๊บหนึ่งนะผมติดประเด็นหนึ่งเกาะพะงันผมสัญญากลับมาผมจะพูดประเด็นนี้เกาะพะงันเรามีภาพปะพอดีน้องจูผมทำข้อมูลไม่มีใช่ไหมเอาไม่เป็นไรเกาะพะงันเอาแค่ภาพนิดเดียวสั้นๆโปรยไว้นิดนึงเพราะผมจริงๆผมคุยกับพี่เทพไทยว่า 17:15 นาทีนิดเดียวสั้นๆมีไหมเอาขึ้นมานะครับคุณผู้ชมอันเนี้ยมันเป็นกระแสแล้วมีคนพูดถึงเยอะมากแล้วนะครับความหมายคืออะไรความหมายคือตอนนี้เกาะพะงันเนี่ยเขาบอกว่าคนอิสราเอลไปอยู่เยอะมากแล้วกลายเป็นว่ามีทั้งโรงเรียนมีทั้งร้านค้ามีทั้งอะไรกลายเป็นว่ามันเป็นเมืองที่เกาะที่กลายเป็นเทลอาวีฟ2หรือเปล่าเขาตั้งคำถามแบบนี้นะครับแล้วปล่อยให้มาเป็นอย่างนี้คนในพื้นที่เองเขาก็ไม่สบายใจอันนี้ต้องมาดูนะครับ
ก่อนหน้านี้มีข่าวที่ปลายใช่ไหมพอหน้าร้อนก็ไปอยู่ที่เกาะ พอเข้าสู่หน้าหนาวกลับไปที่ปลายหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ก็ต้องติดตามเดี๋ยวผมขออนุญาตทดไว้ก่อนแล้วกัน พอดีมีคนรู้จักเพิ่งลงไปแล้วเขาเพิ่งส่งข้อมูลกลับมาเขาบอกว่า 90% ของเกาะนี้เป็นชาวต่างชาติหมดเลยแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลย โดยเฉพาะชาวยิวที่เขาอาจจะหนีร้อนมาเพิ่งหนาวเนาะเพราะเขามีปัญหาที่นู่นนะครับแต่ว่าถ้ามาแบบถูกต้องถ้ามาแบบไม่มีปัญหาเราก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หลาย ๆ อย่างมันดูประหลาดบนเกาะแห่งนี้ แล้วแน่นอนฮะในพื้นที่ถ้าไม่มีคนที่อำนวยความสะดวกให้มันจะทำขนาดนี้ได้หรือเปล่า ผมขอติดไว้นะครับโอกาสหน้าพี่เทพไทย ครับ พี่โบกลับมา ครับ ตอนนี้ก็ จะไปหาข้อมูลมา แต่อะไรนะทีมงานทำไมนะอ๋อโอเคทีมงานรีบกลับไม่ใช่คุณเทพไทย โอเค ณเทพไทยรอด ผม ไป อาศัยเข้าไป คุณอาศัยนะ โอเคครับ พี่โบครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามทั้งหมดนี้คือถมไปเถียงสวัสดีใหม่ไทยล่วงหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ